ยังไม่ปูมาทั้งบริษัทแล้วก็489ยิ้มได้ดูเข้ามาเซ็งไพ่ประได้ในสัตว์สกิลสายข่าวไม่จริงจังเลยแท้ต้องบอกจะดูแต่มันกูนะดูไว้ในสุดสุดนะแกรันสุดแล้วก็能走现在爱回来耶，嘿该不就落不来，能到现在没够你，爱没有对吗？我在个不能来的，我爱没对爱没走，当爱阿公你教我。Upon the sunset, God may call the ray. Give that you call by Kupna, Lex 373, base 44.
วงหิมได้จิวฮัลเลลูยาหิมได้อยู่เขาก็เสียงไปทุ่มนะเลสไนจะสกิล379ได้ไปดูความใจหาคิวมันเก็บซาซาเราควงหิมได้ฮัลเลลูยาอันนี้รำลงใจเท่าไม่แน่รู้ให้สอนกันที่เราควงหิมได้ฮัลเลลูยาเฮ้ผู้เราควงหน้าชื่อเล่รู้ให้เขาได้มาสอนเราแซ่ให้ทำใจเราไม่เราควงหิมได้ฮัลเลลูยาคนเราไม่เซลเซียนตรงในหน้าเขาอันอยู่บ่แม่เราควงหิมได้ฮัลเลลูยาในหน้าสุขแห่งด้วยสิ่งตัวผู้ต้องเดียวสองด้วยเราควงหิมได้ฮัลเลลูยาเฮ้ผู้เราควงหน้าที่เล่รู้ให้เขาได้มาสอนเขาแซ่ให้ได้มาได้ต้องเล่ดิวบุกบังให้สังเขาไปคิดนั่งอยู่ใต้ชุดเล่รวมกายได้แท้ใจส่วนได้เราควงหิมได้ฮัลเลลูยาเราพูดคุยกับเชียงใหม่กายได้แท้นิ้วแต่ต้องแม่เราควงหิมได้ฮัลเลลูยาที่คนใจน่ากลัวสวยทำไมเลยเอาของที่เท่แล้วความเพียงได้ฮัลโหลเฮ้ผู้เราวางหน้าที่เล่รู้ให้เขาได้มาสอนเราแสงให้กันได้ต้องที่เล่เฮ้กันได้เดียวใจคนเล่คนใจได้ทั้งใจส่วนได้แล้วความเพียงได้ฮัลโหลเขาไปชมเราไม่รู้ทันเดียวในหน้าหนาวนี่เราควงหิมได้ฮัลเลลูยาที่สู้ควรคุยรู้ทันใจแต่ไม่รู้ได้ส่วนดีเราควงหิมได้ฮัลเลลูยาเฮ้ผู้เราควงหน้าทิวเล่รู้ให้เขาได้มาสอนเขาแสงให้กันได้ในวันนี้ดิวบุกบังให้สังกัดให้เพียงแค่เราอยู่ใต้คนเล่พวกใครได้แท้ใจส่วนได้เราควงหิมได้ฮัลเลลูยาที่ก่อนเนาะเบส32 32หิมได้ลูกเขาก็สิงไปพมูนะเร็กไซน์นะพมูที่ก่อนเนาะอันนี้ตรงเรียกว่าเฮ้ที่ก่อนนะแต่บางทีเขาจะไปตรงนั้นแกให้ได้เกลียวแล้วนี่ตรงไหนก็หมดก็ไม่ถึงที่ทำให้ต้องที่ก่อนเนาะที่ก่อนเนาะใส่ตาแต่ผู้เล่ากับผู้แม่ไว้ก่อนที่ก่อนเนาะที่พอโลกได้สำหรับใครใจที่ก่อนเนาะกับบังคุยเนาะที่พอโลกได้สำหรับใครใจที่ก่อนเนาะงานจับไม่ใช่ตรงนี้รำเก่าใส่ดิวสุดท้ายที่ก่อนเนาะไม่ละไม่อันนี้ควรการรอสู้เราไว้ที่ก่อนเนาะที่พอโลกได้สำหรับที่ก่อนเนาะกับบังคุยเนาะที่พอโลกได้สำหรับกันไม่ได้ที่ก่อนเนาะงานจับไปกล้วยนักคนที่สู้เซลเซียนในเล็กเดียวที่ก่อนเนาะ
page 50 Tan Sui Ding Peng Hyundai Lu Hong Sing Pai Phu Na Rengu page 50 Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
การเห็นตาที่บ้านมีแสงไฟนั้นที่ตรงตอนตัวเห็นนี่กระหอบมาไกลกรุงเทพแต่เราก็มันเนี่ยไงตากระหอบที่ไปดูของไทยปี76หิมได้ดูเขาเด็กใหญ่นักษัตริย์ทวนนากระหิมกีได้โยไม่ดูใจนี่หรอสักวันสนาที่ไทยในโซลาร์นี่ดุ้งกระลักในไทยที่ตรงตันโดนล้านปาราที่ปูตรนารีที่สุดท้ายมาที่ไทยแล้วไทยเป็นตรงไหนดูใจในเราไทยเพื่อนที่เราเข้ากลุ่มข้อไม่กันนะชวนคุยนำครูเล่งเชียงใหม่อันนี้ปูรักวังว่ามิจิสุนาวเซลล์มีปานุนาเสียนี่อยู่อันไว้ไม่ที่มีบันทีกับท่านที่เราได้ไปขังตันนี้ชวนคุยตองไทยให้กุมาบอกมีรักวังนั่งเจ้าเจียนให้สรินเนได้เจียนเนอันนี้ก็ไว้เสียรำสังไกนำส่วนจิกใจคันนี้พาสoverตรงไงให้อันนี้เรื่องมาสุดนะคันนี้เรื่องนั้นบ่มีท่าไงนะนั่นเรื่องใจวันดวงเราไม่ขังตันนี้กันงานแม่ทุกคนต้องให้อันนี้จะในคันไหนให้ตรงดวนกับไว้ฮันนี่ตะไคร้ลงให้ข้าไม่ต้องเรียนรู้เรียนรู้ไม่ต้องมางะกระตัวไม่ต้องมางะไงนะใจเราไม่ขังกับชวนกุยบอกไม่รับฟังอาศัยทุกบอกไม่รับฟังข้ามเรียงไม่ต้องดวนนี่เจ้าไปนั่นทบกัดกลัวดับไปต้องไทยนั่นไปคงเสียเราดับไปต้องไทยให้กูมาบอกไม่รับฟังให้ตรงโปรแกรมกับไว้เจ้าตะไคร้นี่ไม่เข้าบอกไม่รับฟังเลยน้องเรียนนะอันนี้กับไว้ลำเลยเราไปด้วยเขานี่นะของเสียเราในกลุ่มไม่ต้องไทยให้กูมาตรงดวนเขา
อันนี้คำไก่สัมพงเรานี่ไม่คันนี้ใจเรานี่ไม่คันนี้นั่งตรงลัดแกงกับดูส่วนนี่ไม่ลำดูส่วนเรานี่ไม่กระกวยกระติวเรานี่ไม่กระกวยเราคันนี้อาบ่ไม่เราคงเลยนาฬิกาสามเรานาฬิกาสามเราปฏิขังอาบ่ไม่เราคงนักเขาตีกลองนักลุมบิดงไทยไอ้กุมาบ่ไม่เราคงเลยใส่กุมาไม่กระกวยนี่เราต้องสวยยำตลานี่นะกุมาไม่กระกวยเราคันนี้อาบ่ไม่เราคงเราต้องฮีเรานะคันนี้เราต้องสูญเสียไม่ต้องสวยยำตลาดเรานะฮันดาไม่ต้องโปรแกรมที่เราปฏิขังอันนี้ผู้เราคงบ่ไม่นักเขาตีกลองนักลุมบิดงไทยไอ้กุมาเท่าทุกวันไม่เราคงอันนี้ตัวล้วนก็ไว้เห็นเสียเราได้ไม่ต้องไอ้บางไม่ต้องสิไม่จิกไม่ต้องงำก็ไว้แต่ดูนั่นละกันเราเขาบางอะไรต้องล้วนก็ไว้หักช่วยนักการงานเขาอาบ่ไม่เราคงน้ำมันปาได้นะเขาเสียเรานะคันนี้ตีกลองนักลุมมาเป็นในต้องไทยน้ำปริมาณนี้ผู้เราคงอาบ่ไม่ยิสุคริสต์ได้คนไหนให้อาเมนนี่เลยครับ来嘿，我嘛堂口大概在讲说的可，牛行路在老麦，อันนี้แต่ให้ร้านปัจจุบันนะ牛ตรงด้วนการกระจุยนะการกระเล่าไม่กันอยู่กันนี้ทวนกูแท้มุกริกษัตริย์นาขัดบุแมงคว่ำไม่ตักไม่เย่จนส่วนสามเราเนี่ยนะ牛ไม่ไว้นำมาทิ้วไว้ในสักมาการยังร้านไม่กระสวยนิ่มเรานี่ไม่ได้นิวเป้าขลันขจันสารพัดมาซาพวกเขาอุปนังป่าไม้พาสเตอร์นำได้ลงแบบที่เจอร์สอาสามให้คุณเราในไทยด้วยไหนคุณมารวยเรานี่แท้มาทางเขาดูส่วนสามีกันคุณมาไหนแบบนี้แท้มาแต่ให้ที่ไทยมีกันนี่ก็มาไหนแท้ที่ไทยมีกันเขาเคยเห็นได้ในหนังกันของเราก็ไม่ชอบใส่คำเรียงสื่อมีตัวเซอร์วิสเขาวังเราไม่ไม่กลัวแต่โปรแกรมคอมมิตี้จะทั้งเลยกันเลยนะอยู่ระดับตรงไหนใส่เรื่องอะไรเรียงมีส่วนนะคำมีเซอร์วิสของคนสนิทวังเราก็ไม่ได้นายบำรุงไหมวังตันบ้าไหมใส่เรื่องอะไรเรียงไม่กลัวไหมไม่กลัวนั่นแต่โปรแกรมคอมมิตี้จะทั้งเลยอยู่ระดับตรงไหนบางคำยังมีตัวเซอร์วิสคนนี้ไม่กลัวนะมันสื่อนะบ้าเรานะถุยนั่นแต่ใครเข้าตรงจะสาระตรงไหนมา announcement เสร็จที่เรานี่หมดให้คำเดียวมีตรงเต็มเอกดีขึ้นนะ announcement ให้นี่ก็มากระเทียบไว้แบบนี้ดีใช่ชวนให้อันนี้ถุงกับว่ามีตรงบอมให้ฟุตบอลพลบกันขังกระเทียมแบบนี้ใช่ฟุตบอลพลบมันนั่นแต่หากันเราหนักเทียมใช่ตรงใช่มันทวนทุบฟุตบอลพลบนี่มันขังกันกับบอมที่เสียเราตอนนี้พิจารณาเลยนะนี่ตัวบอมให้ฟุตบอลพลบกันขังกระเทียมนี่มีให้ยุดนู้นนะกระเทียมเราตอนนี้นะเท่สังกัดนำจวนเซ็นเตอร์เชิร์ชทำไมเราเขาบอกมายุดนู้นกหูลงบัพติสต์เชิร์ชอันนี้แคทอลิกเชิร์ชรำลาลงบัพติสต์เชิร์ชบัมกายแสงบัพติสต์เชิร์ชเซงไดบัพติสต์เชิร์ชไอ้กล้วยตรงยุดตัวกล้วยนะชวนให้ไม่ตัวบำให้กระเทียมเราตอนนี้นะเท่ถึงได้สารพัดตรงเท่เราเวลาทุกสาวหนุ่มแค่ปงปังนะกระเทียมแต่ข้างในถึงแต่เมื่อนั้นตลอดท้อเส้นได้คือนะงานไม่กล้วยถึงนี้ใช่รำคุยน้ำแก้วขอบ้าไม่หนุ่มบ้วนขอบ้าไม่กล้วยนะงานไม่กล้วยนั่นนะกระทรวงตานตินไม่สุนักการคนไทยก็ชนิดทวดของที่เมฆไฮที่เมฆไรเราได้มวยนะมีตัวพามให้กระเสียบเราได้นี่นะไทยถึงได้ที่นิ่งตลอดตรงไทยมาไม่กล้วยนะองซุยนะของเราได้นะอันซุยนะตลอดได้ที่ฟังโปรแกรมคอมมิตี้จะทั้งเลยไม่กล้วยสุดตรงไทยมาใส่ตรงคำมีที่ไทยก็ที่นะลูกส่วนมีการคนนี้ผมช่วยนะผมเราขอใส่ตอนนี้ตรงสปีกเกอร์นี่ปุ่งบอร์แผ่นตะกิ้วเราไม่เท่ตรงใจหลายที่สาเราเท่รับจานมาสุกเท่ด้วยมาไม่กลานตัดใจแต่ใส่บอมแสงนี่แสงประเทศสาเราเท่ตัวสปีกเกอร์แหละก็แสงนะแหละเทียมเข้าถึงใจไม่ว่าเขาเรียนตรงเท่นี่ลูกส่วนแถวนี้มีหูกระจายลูกไก่ไม่ใครพุ่งเราเนี่ยนักเล่นทันไก่ไม้อันนี้ปอสมัยไก่ขังวางปานไม้ก็ไม่รู้นะดูไงไหมนี่ตัวดูส่วนมีตัวโปรแกรมแต่ล้านปันนี่สุนัขดูไงไหมหลับนี้ส่วนหลับนี้มีตัวกันเตนี้อีกคนนะความสุยนะความหลับโว้ถึงที่ถ่ายเราตัวแท้ก็มาขับไปตัวกันแท้ไม่ค่อยนะนายสุยนะนายเราขันตัวกูถึงแท้ใส่ตัวนายว่าตัวกันนี่สินฟิวสุยนะสินฟิวเข้าถึงถ่ายสารเราตัวแท้หมูมีขนาดใหญ่ทวนให้หินนุ่นให้ตาดีตาได้ไรนี่แท้กูไม่ได้กินแล้วทวนสายนักการเมืองของท่อนับวันให้เรียนสอบนี่เท่ทวนตัวแล้วทวนให้
นับกันให้เรนส์หลอดับนี้ถ้ากุมไม่ตันมึงไม่ไหนไทยตุตังจังตังเรานะงั้นมีคำทุกตุตังจังตังเรานะตาดอตาทวนแต่ไม่เทเนี่ยเนี่ยก็เฮามั้งมีจังใครตุสุยรีเรานะตาดขังแต่เนี่ยนี่ก็เฮาเว้บำเราละนะตุตังจังตังเราละนะแต่พอเราได้ปัวนับกันให้เรนส์หลอนะบำเน่เต็มใจคำคนที่ไทยเราตรงแท้ถึงกูแท้ Hello เชียนแขว money bag ควยเราหน่ะบ่ไหม pink color ก็นั่นน่ะปีรุ่นได้มันนี่เข้าควยเราหน่ะบ่ไหมกายปอร์น่ะวันเราได้ปัวกันเฮตาหน้าบำหนึ่งแท้ลูกเซมส่วนมาขันตรนามาสุดอันนี้บำไว้แท้ก็ไม่ตะเกตาเรามักตุนุมักไม่ตาอันถุยเราต้องมาไงตัวท้ายกุมิตีนนสิบไก่หลังนี้มีตัวนายธนามาปฏิเราได้ไปตอนแท้ใส่ท่อรวยใจขันนี้สุขลูกเซมในส่วนนักกระทิวกระเข้าตุ่มตะกมาเน่งแท้ก็ไม่กันเราเต่าได้มาแค่รากอนในสุรเข้าตุ่มไปตอนนี้แท้ก็มาใส่อารามเสียงได้ซิกไซอารามเสียงได้ลูนุนก็คุยของเราไม่หายนักขนุนเตะอันนี้ไก่ปัดเกี่ยงอันนี้ก็มาตีปลอกกันเนี่ยก็ไม่ติดเท่ากุบไม้ตีไปไม่กันขบำตั้งมักไม้หวงตั้งมักไม่เนี่ยสู้นายนะบำมาไม่เตะก็มาสู้ตะกุมเทเฮานี่เฮาตะกุมเทกุมธนาเท่ากุมไม่ไอไม่ตรงไก่ปัดใจละเต่ามาเกยตัวนายตัวนายถ่ายแต่เอานังเนียวบัมหัวใจดิ่งเท่าเราก็ไม่ได้ถ่ายอาศัยนั้นก็ไว้เลยนะนังเนียวขังใจงงไปเลยอลูสุนัขจังได้มีอลูสุนัขใกล้ปัดไอละต่อมาเกยนจันน้องแต่ไอบัมมางาตัวมีตัวไหนตัวถ่ายแต่เอานังเนียวบัมหัวใจก็ไม่ดิ่งบัมคนโน่ให้ก็มาโปรแกรมตะไก่บัมมีดาเขานังเนียวขังก็มาจันเราไปเลยมากระบัมกระดิ่งหัวใจก็มาดิ่งเท่าเราขันใจหวยไปตอนท้ายให้เดี๋ยวก็มาตาหน้าบัมก็นี่ท้อก็มาอันเนียวใส่ปวดเกียงกันสินี้ตีเรามาเกยตุยไทยเปลี่ยนมากมายนุ่งง่ายมากมายโปรแกรมตีนตุยนับมาขังตาอันนี้สักห่วงสุมัยเจียนไม่คันนี้ลุงสุมิตวงสักห่วงสุมิตวงไก่ปัดกตินะก็มาตีเราขันนายไปเสียงขนามีบางคนก็มาเทถึงเราไปตรงไทยอันนี้ตวงโปรแกรมตวงchairman กษัตริย์สารมังสามกันเขาไก่กวงลงเผาใหม่ก็ไม่ระนามีตวงโปรแกรมหายซึ่งได้นำจวนcelebration ตวงchairman นางสุลาวเนี่ยดิเทตนะสุลาวตนะไปนะกะลุงกุดนะกะลุงนิงได้นะกะกันไรปัดนะกะบอมกะกวยนะก็ตันกวยเลยนะก็ไม่ได้ success สุนบนิสาวตนะสุนบะมีโปรเทสใส่เนี่ยมีตัวง่ายคุมง่ายสุกไอ้นะสุนบะมีเนี่ยกะปานคนเทก็ตระเนี่ยเจนไม่อันนี้ตวงchairman แต่ไม่บอกเขาก็มาวงเด้งเราปทก็ไม่ตัวท้ายกะขังแต่ก็มาไพ่เฮบาเราปทแก็บสีไม้คันนี้ทิ้งเราพิกเจอร์เขาค่ะไปนั่นทนกูแท้กะปานคือนาใส่อันนี้ง่ายนะง่ายสุยนะง่ายไก่บ้ามตรงเททำสารนี่ตรงเทก็นั่นมีเขานี่เรียนเจียนใหม่ไก่ถั่วนางแกงใหม่ก็ไม่ได้นะ secretary สุดไม่ตรงเทฮิปัดฮิโกดนะรับก็กวยนะเขาดีไซน์สุนะให้ก็ไม่ได้ไก่ปนิเทให้ก็ไม่ได้ไก่ปนิเทตัวเโปรแกรมก็กวยแต่เสียแสงก็กวยเทเบิลวอล์กตรงไว้ให้ก็ไม่ได้ก็มากระเสียมจุยนะกระเสียมน้องไม่ปานขนาดฮาวายไม่ปากไว้นะรับกวยนะกระริวปานตานะบ่ไม่ให้กระปานกระเทก็ไม่ได้กระเสียมจุยนะกระเสียมน้องไม่ปานกระเทตัวแต่ถึงกูนี่ไม่ต้องเทก็ขังนี่ลุยไม่ต้องรับเงยบิมต้องรับเงยก็ไม่ต้องไปเกี่ยงอะไรนิ่งเต่านะบ่มขังคะแนนเจียนนี่ตัวแต่ก็มาเลี้ยเราไปต้องเทก็มาแสงในดีแท้ใส่อันนี้มีตัว possible celebration ในรวยกันในตัวท้ายhow I มีตัว picture เฮก็มาปาดบัมดับนี้วิดีโอเฮก็มานายบัมดับนี้มีเฮง่ายนะ how นูขังอันนี้เจ้าดับบัมดับนูขังสโลไมใส่อันนี้ media photographer cameraman เฮก็มากันขัดกันในเฮก็มานายนะบ่แม่อันนี้เจนไม่หมุนสินางปานไม่นางบ่แม่ติดแต่หุจาแทงเฮก็มาตะขัดกลุ่มของเราปัวอันนี้ตัวแมงก้อยมีปัดปนี่วิดีโอก้อยมีกระเสียบเราดับปนี่กะลุงกะก้อยนะบ่มีกะก้อยนี่เฮาปนี่รับกะก้อยนะก็ไม่เรียนทุยติเทงกระเสียบเราดับปนี่ก็ไม่เรียนนั่นแต่วันนี้ก็มาเรียนน่าตาละนะบ่ไม่ต้องเทยแต่ทนกูไม่ต้องก็มาเรียนละนี่ไม่ต้อง
อาคานี่นายเด้อเร่มิสเตอร์ฮิวปานังแกงไม่ก็ตัดนี่ก็ไม่จะทั้งวันละปัวไปนักเก็บซีมินนเน่อันนี้ลุนซีบันนี่ลุนง่ายขังแกปรมินนเทมินนหายตัวน่าซีบันนี่งานซีบันนี่แล้วนะแกไปมินนเททั้งเรื่องนะเทรนนิ่งเลยนะงวงดับไปตรงเงี้ยใส่กลุ่มเลยนะงวงดับไปตรงเทก็ไม่เทรนนิ่งเลยนะก็มาอันนี้ตรงคุมไว้นี่นายสารับตรงคนนั่งสุนินเทตัวนะไปนั่นลุงหนึ่งได้นะสโลมีโปรตีนเทไปนั่นทนกูไว้ไม่ตรงเกี่ยแล้วนะให้ก็มานิ่งเต่านะบางพันที่เราไปตรงเทใส่นายได้เดียมิสเตอร์จิงกวางแกงไม่คันนี้มิสเตอร์ฮุติยัดปานไม่มิสเตอร์ไนล่างามปานไม่มิสเตอร์กิมลากเบาปานไม่นั่นเองไว้ตอนนี้ก็เป็นสัมดาลบัมโปอันนี้ตัวงโฮเขามิสเตอร์จิงกวางแกงไม่นางบะไม่ติดใจหูจะแทงไอ้ตัวงเราโปอันนี้มีตัวง่ายหอลหายบำง่ายนะบำไม่กระแปงง่ายนะกระเสียบนะบำไม่รังแล้วบำไม่กระเรากระรู้ก็ห่วยหายมีโน่นเนี่ยนะกระเสียบจุ้ยนะกระเสียบเราแต่นะแท้กันนี่หรือนะกันนี่ผมกัดไปแล้วนะกันนี่ตัวปวดใจห่วยกัดไปแล้วเลยนะตาเรามีปานขนาดนี่บำง่ายนะบำจู่นะบำไม่ตอนแท้อันนี้มีตัวแปงหายกระลุงกับบำไม่หุยนายนะบำง่ายกันนี่ปานกระเทยตัวไม่ได้ทนกู้มีตัวสักขณีเจียมีตัวสักขวางสุ่มมีตัวเกี่ยงไงนะกุมตีเหล่านี้นะแกว่ามีตัวแท้กูดิ้งแท้มิสเตอร์ฮุติยัดปานไม่นั่นแต่ที่นี่บามีตะกลุงของเราปุ๊กันนี่ห่วยเฮออกโตเบอร์แทงตัวน่ะตาอันแท้ไปตัวแท้มีตัวง่ายบอมขังด้วยตัวน่ะกระเรากระรู้หายไปน่าลุงเน่งกดน่ะก็กันไรปะน่ะผมตันหลักปะน่ะสลบไปตัวแท้ไปน่าทนกดแท้มิสเตอร์ในล่างงามป่าไม่นั่งตัวนี้บอมีแต่ก็มาของเราปุ๊มิสเตอร์คิมลาปอกไม่มีบอมเขาบอมมากุมเทอันนี้ขังตัวจังไรมีบอมทั้งเทก็มากระเสียมกระรวยนะแต่บอมกุมเทก็มาทนาเจงก็มากระขังตัวกระเสียมเราได้เป็นเทไม่ควรอันที่ทั้งกูเทไงเฮ้ยกูมีตีเกมเรน่ากันอยู่ตานี่มีหลังตีมาตาเรากันแท้มาทั้งเขาเดี๋ยวให้นุกไยไม่รู้ Women Society ก็ Holland Baptist Church กันอยู่แต่ก็มาห่วงลาเราสิหนุแท้
ไปนักงานทวนกูเทรำก็ฮลอง Women Society จะแต่งเรนาหนุกไงไม่รู้กบ้าไงไม่ส่วนจุยนะส่วนเล่าไม่กันนี่ไว้นะคนนี้เราหวังตรงสยามน้อยมีสุกันเดียวเข้ามานี่ของกิ้งเล่าไม่ก็ไว้คนนี้เราหวังตรงลัดแกงกิ้งเล่าไม่เขาเราหวังตรงสยามลัดเต่าไก่มีสุปุ่งไทยตัวไม่ไอ้ลุมไงไทยเข้ามาแต่ให้มาทั้งเขาตะไก่ดัดดิคอ Passover Project ลำดิดไม่ก็มานี่ตัวงดิกินเรนานี่ตรงโปรเจกต์ลำเขาไม่เด่นนี่ไม่ตรงล้วนเขาใจกระขังสมกับบำให้ที่เราไปตรงแท้เราหวังตรงลัดแกงโอ้โหริงเป่าตากระหวังสมิจาตาสันไกมิจาร์เรกระขังกระดาลมินุนไตสันไกมินุนเน่33:12กลุ่มลูตำรูน่ะกระทุ่มตวงรูนักนายง่ายได้มีเหตุอารมณ์จังใดมีตวงง่ายคิวแท้ให้รู้เขาสุขส่วนดันมาแค่สุขส่วนเดือดไทยมาแค่ตู้ขังจังขังไทยมังอ่ะปูไกสิคนนั้นก็มาตานน่ะมิงกันน่ะกระมะสงตรงแท้ไม่ปุยนุนปังเห็นนี่แท้ตัวน้าปังนี่แท้ลุนจำมาไอ้ก็มาไปน่ะมินิทกุดน่ะรำมินุนกระแปงกระจังท่านไม่นุนวงปนิเทอลูนุนใกล้วงปนิเทตัวน่ะแต่ดิวดินน่ะส่วนว่าไม่ต้องแท้เราหวงเลยใส่ถุงคำไม่แท้ก็บางบีก็เขาไม่เคยใส่เผาใจเราน่ะบ่ไม่ตะเอาไปกันเขาไปนั่นไม่ลงนิ่งเขาเราหวงแต่ทุนกูไอ้ก็มาอารมณ์จักเขาตัวอาศัยตวง gathering ให้นี่ได้เลี้ยงไกเลี้ยงมีของไทยตัวน่ะอารมณ์ไม่ตรง gathering เขาไอ้สักมันใส่รุ่นเฮาไกสิแทนตั้งสิแทนอลูนุนนี่แทนตั้งกระปังกระจังบัมเมียจุนี่มันใส่กระสิงป้าบิวนะของที่แทนวงมังมีหายไปนั่นในไรก็มามีเหตุอารมณ์มีเลยงั้มไม่หลงเขามีเหตุสุดตรงแท้กระแปงกระจังทั้งไม่กันขัดเขาอารมณ์ไม่ง่ายนี่นะตัวนั้นเสียนในนั้นนิสุมแค่ church นายว่าไม่ church นะไกเป้าสุนะรำกวยนะเขากัดตรงแม่ขังพุงปัดเราก็มาไม่กวยนั่นเลยนะก็ขังงั้มไม่อาจูที่ปัดละนะลุงนิ่งได้ก็เขียมมาก็มีตรงมุงคุทุไอ้นี่ตัวน่ะเดลี่แห่งบัมไม้จีนายแห่งบัมไม้ก็บัมอาจูหังเรนะก็มาที่ห่วงอ่ะมีตรงแห่งง่ายตรงแท้ไปนั่นไหนไรก็มามีให้เนียนแท้ตัวน่ะสนุกอันนี้1935เขาอปูรีวิวยังเลยนะ first convert สุดแท้ตั้ง the last convert ได้ชินป่าไม้1999เขาคริสเตียนสุงมตรงดิแท้ให้กุม1999คนละใส่เผาประมาณ26 years สุยน่ะสรกให้ง่ายมั้งอ่ะเป็นดิ่งสูงตรงแท้กะลำไอซาดนีมาให้ติกิโตวงตั้งมังไว้อาจูแต่ก็มันนายแท้ก็มา
English ตัว dictionary เขาไอ้เจ้าประกันเขาไอ้ก็มา hard earn ตัวนั้นใช่ไอ้ก็to obtain achieve or acquire through a lot of effort hard work มีตัวโปรแกรมให้ไปนะกรัมมารันนะวงตรงไทยโอ้ยทุกมั่งมีตรงที่ไทยนิ้วหายสายไข่งำไทยบักปรโรงำไทยอะไรกี่มีเรื่องประดิษฐ์กระแปงก็จังตัดนับไม่อาจุงันนะแสงได้ไม่นาตุนะสันนี่มังไม่จักงะลุงบ่มีกันนายกันตัวแท้อันนี้อุกนี่ไปนะเจ้าไก่มาแค่อันนี้นิ่งแรงสุดนะลุงกันมีกันนายแท้กระบำเขาตุ้มบาสังบาไม่อะไรกี่ไม่อันนี้ที่เหตุขันระเรียวๆนะลุงไม่กันอาจุนายแท้ให้ทุนนุ่มแค่ให้กุมบำมิเทุอันนี้นู่นนี่ตรมไทยตัวไปเหตุก็มาก็ขันปั้นไม่ตรงอาจุนายแท้ก็มาไม่รำมิทุกูกันเตรียมนำแล้วน่าจุสิเนี่ยลาเร็กไทยไม่ทองเสียนสินไม่เขาเราไม่เทตุยลุงไม่ตรงทักคนนี้เทเก่าไก่กันเทก็อันนี้ทุก็ส่วนมาแค่มันใส่กี่ทุก็มาไก่ไม่น่าไก่บอมตัวโหเหตัวบีแรงสุดมีไก่นี่เจ้าตัวน่ะนี่ก็ขั้นปั้นไม่ตรงกันนายแท้ก็มาอันนี้ตัวมิชชั่นฟิลนี่ไหนสกูลนี่ลาลาวนับว่าไม่มิชชั่นฟิลเขากระ medical check up สุขังด็อกเตอร์นี่สินี่ผู้พันมักตัวอะไรไม่น่าเขาก็ขันตะเกะงวยสักก็ทุได้ว่าไม่ถือสิลิกายส่วนไรนั่นด็อกเตอร์อันนี้ผิวเต่าดันมาขนาดอารมณ์ไม่เห็นตัวบิกุมมีแรงส่วนนี้ตัวน่ะขันเต่าให้จันชอบปุ่นน่ะไอ้พายหลวงมีกันอยู่หาย22 doctors นายน่ะอารมณ์มีคำส่งได้หักไม่นำรับไหม22 doctors นายใบไม่ซับได้ไหมจู่ก็ทุกสิ่งกลิงพายมันนายตรงก็ไม่ตรงลุงนิ่งอันนั่งไม่อัสอันนิ้วนุกมาแก่ตัวไม่ให้เราก็ตรงไทยที่กูไม่ได้ปงูทั้งแต่อันนี้ตรงดาวให้พุ่งอ่ะบ่ไม่พาสเตอร์นั้นก็นิ้วตัวแรงสมัยก่อนนี่สุดนะบักบ่มีกูที่เหที่กระริวดันละนะอันนี้ให้จังได้นำจวนChurches Council ตัวน่ะ Church ให้กริวเรย์เราโคตัวน่ะกรียงกระเสียมเท่าตรงไทยกระเสียมเท่าละนะอันนี้ให้ปลานกระเสียมเราโคตัวน่ะสุดเท่าตรงไทยให้ตรงวงนี้ไม่ตรงอจุตะดำมาตรงไทยก็มาละสุดละนายนะบ่ไม่บักบ่ไม่อจุตะเมียนขังให้ก็มาตอนไปนะตอนเท่าตรงไทยไม่ก่อยนะกริวนะตอนเท่าไม่เขาก็ลุ่มมาไว้ในนะตอนไม่เขารำก่อยนะเดียวนะแต่ให้ไม่ตรงตอนให้ตอนไม่ต้องไทยก็มาสวยดิ่งไทยล้านดิ่งไทยตัวไม่ตรงอันนี้เราหวังเขาลุ่งไล่นะตอนก็ไม่ตรงอายุนี่นายแท้ใส่ตรง Passover เขาให้แล้วก็มา
คุมไงสุนะตุจังละนะพาสโอเวอร์ลอยทิกีตุนะให้ตระนะลอยขังรำเทก็มา holy place ก็บัมข้าเขารักลุ่มตระตนะไว้ไม่ละเต่าตัวนั้นไหมไอ้ก็มา centenary ง่ายรักตนะรวยไม่สวยเฮียมคิวละเต่าขังรำแม่ก็มีที่กี่เขาเตะก็ไล่ไม่นั่งเขาเอาเขาแมงอะทุให้กุมมีตรงอาจุได้นะมิกาโปรแกรมสนะสุบมคนสินี้ไล่ไม่ก็ไล่ไม่ changes เตปันนิตรไม่มีจังคนน่ะอันนี้ตรงเท้า duty แต่ทุเรียนไล่สุปเทนิวเขาสวยดิ่งเทอันนี้ตรงผู้เป่ากันเขากระเสียบกระซับกระเรียกติบมีรำสกินสรินไงไม่ลุงจำจุนจำไม่ตันเบามีรำไม่ตัวน่ะอันนี้ผู้เป่ากันเขาไม่ระนะสอบไม่ได้อันนี้ตรงกันเขาไอ้ก็มาไปนะสวยกันเป็นอายุไหนแอมตั้งมาให้ก็ที่น่ะอาศัยง่ายแล้วมีตั้งให้อันนี้ต้านข้างไปนั้นนายแท้อันนี้ตรงโฮมเวิร์กอันนี้ต้านข้างไปนั้นนายแท้ไอ้ก็มาคริสเตียนสุภาพมีให้ติงกุมริกสกิลตั้งไทย1935พอร์น่ะใส่เผาไม่ลงก็ติงกุมริกสกิลเทติงกุมเซนจูรีตั้งข้างให้รู้นั่นดีแท้อาศัยให้ไม่ก็นักเขาเชลเลนจ์เหล่านี้เซนจูรีง่ายเป็นองค์กโตออฟฟิเซอร์ให้อยู่ปัตไทยหลายคนหลงตรงไทยไล่ไม่มันใส่ให้อยู่ปัตไทยอินจิเนียร์ให้อยู่ปัตไทย medical เปียทางให้อยู่ปัตไทยตุ้มแต่ง report result ได้อันนี้กิ้งขังกระมรันระโคตุ้มไม่ให้ไอ้ก็มาสาลนี่ไปตรงแท้ว่าใส่ตรง pass over ตรง project ให้อันนี้ก็ขันแท้ตุบีเทียกเขาอันนี้ตะไคร้คนละเจ้าตัวน่ะอันนี้ mission the great commission ตุบีตรงไอ้นักไก่ไม่ตรงตานอาจุนายเดย์เกิดทุกระตวง church อันนี้ก็มาตานมองไก่ไม่ตรงดิไทย mission ตรง department นายน่ะอันนี้CNCC กังมันนี่ทั้งอาสามแห่งงานน่ะสกูลลิงเราน่ะเซียนไปในอินเบสุน่ะมันสวยขัดนี้ก็มาสวยก็หูลงมันนี่จังได้มันนี่รำลาลงมันนี่บางวันจังมันนี่ก็มาสุวรรณมิรานะดีไทยก็มีที่กี่อันนี้ตรงโปรเจกต์สุนัขอารามมีเห็นไม่แกมดักขังให้ไอ้ก็มามันใส่กระเสียมที่เขาตัวมีให้อันนี้ตรงละดิ่งก็มาดิ่งเล่าตรงแท้ไอ้ก็มามีให้เจอสุนัขกระตูสุนัขตันกุดขังตัวมีให้ตั้มไม่แท้ไอ้ก็มาให้เขาให้ trustee board ก็มานายปนิแท้ก็มา pastor นุ่นให้ก็นี่ตรง designation ไทยไลน์นะก็นี่ให้ board member สุปนี้ตั้ง prominent สมัยอันนี้เขาเต้นเขาดูไม่มันใส่นุ่นจุเลยนะเขาเตะ board member สุแล้วนะอันนี้นอนนุ่นตะกระเสียมขังให้แถวตรงแท้ก็มาบูเขาเจอร์สนะบัจเจตเขาเอฟเฟกต์สุดแล้วนะตีเขาบนตรงที่แท้กันตัดก็ไม่กันอาศัยหังตัวละก็มาใส่กลุ่มนี่ก็มาตีบอมไอ้ก็มามีเหตุ
จีบอมขังเทให้นรับมังอ่ะลุงนิ่งได้เมื่อจุเรนะอาการดีอากายหลวงอันนั้นแล้วนั้นตะก็เสียบนี่เทตุมิกเวรนะภายเรานะมิเขาให้อันนี้ตะไคร้ขังตุมิตองให้มาขันเทให้ก็มาโอนอาศักอันนี้ก็มาดิ่งเราเว้ to start a study center library with Wi-Fi internet connection ก็มากระบำไงเมื่อเขาจะเอาละลาเริกปอไม่บำไม่รับไม่ตรงเก้าไม่ตรง internet facility ไหนนะเขาเตะ journal เราไม่เทลาเริก competitive ตรงเราไม่เทกเกณฑ์ไหนไม่ตรงอาจุตะ available สุดไม่ตรงอาจุตะเรานะรำไม่นอนนั่นกันนี่เขาดีเข้าตัวไม่ให้ก็มาให้ตรง point เห็นนี่เราเว้ก็มาคงใช้ไม่นั้นจุฬาจำพูดไม่นั้นเลยนะอดีตกำเขา officer อาจุให้ก็ไม่ตรง exam อาจุเขาปัดบ้ามีเหตุบุญสุดนะสุดเกะกันอยู่เขาก็นี่ตรง point ก็เห็นไหมครับมาเอาไว้ก็นี่ให้ library ไว้ไม่ study center เห็นไหนตัวได้ไหมกันดีเขาในบ้านไม่ journals ก็ไม่ลาริกเราไม่ติดตัวตรงไว้ให้ up to date สมิตรง facility ให้ไหนตัวเขาเตะไม่ก็นะดิลลีคนไหนไม่ facility จุฬาจำพูคนไหนตัวก็มีไหนมีจางคนน่ะลาริกพอละนะกระรำตัวน่ะก็นี่ให้ก็มีตรงลาบัมตรงไงตรงนี้ก็มาใส่จางคนให้ก็มีตรงตอนนี้ก็เข้าขังอันนี้ฉันเท่าปนิเทให้ตั้งเขาอันนี้นอนนุ่นอาจุ exam เขาสุบไม่ prelim ก็ไม่ clear สุบไม่นุ่นตา NEET เขา G เขา UPSC เขา MPSC รับไม่ได้ก็มีตรง exam competitive exam เขาท็อปปันมินันตาเมนขังรำไม่ใช่ continue สนุกขังตาอันนี้ support สุดเนี่ยปันมีกว่าตาในกองท้อนังไก่งำมักบำหน่วยอันนี้ตรง trustee board เลยนะให้ก็มินันเตะข้านะอันนี้สุดนี่แท้ to identify poor and needy students and support themลุงซีไม่ก็ไม่ทุก potential นายก็ปีก็ปูรินทุกก็ตา support สุงมากตัวมีนั่นแต่นี้อันนี้เรื่อง identify ส่วนละให้ก็มีนั่นแต่นี้อันนี้ก็พวงอ่ะก็ติวบังคับแต่สุปนิแท้ to identify a bright students and support them ให้ไม่คันนี้สนุกมีนุนอจุตะให้ก็มาสุขนิทัยก็มาบายไม่อจุก็มาตำแหน่งลงทางนัสินี้ดิวงำมังสกูลกูที่กูงำมังบ่ไม่ก็คุณอจุไหนให้ก็มีกวยตอนนี้อันนี้เจ้าละนะทั้งแต่บ่มีนุนเลยนะก็ตวงบ่มีบ่มครั้งวิกวยตามาเจ้าสินนะสุขังตัวเมฆก็มาสุเหล่านะบ้าไหมให้จางคนนั้นก็ละไอ้สามีตาย century Christian สุเมฆ century สุขังถึงก็รู้นั่นดีแท้ให้คู่ให้เจ้าเราขออันนี้ตันเท่าเราขอตัวไม่ต้องแท้เราหวังเลยนะดลาไหนสักนิดก็มาอัลลัดปิวนะนี่ไม่ปีที่สุปเนี่ยไม่ที่สุละกันตัวนะสามีตาย
อันนี้นี่เจ้าเราเขาให้ติงกุมรู้หลงเขาให้อันนี้นี่ไม่ไทยกันตั้งงำปงให้ตรงนี้ให้ต้องลุงนิงคนไหนแท้ให้ยางคนน่ะอันนี้ไม่ก่อยนะตรงสปอร์ตก็เห็นไหนเจนไม่ก่อยอันนี้ปุ๊บเป้านุ่นน่ะลุงจุยน่ะลุงเล่าไม่ต้องเขาแต่อันนี้นี่กลายน่ะตูดประกอบเขาไม่ไทยลายไม้คราวนี้ไม่รู้สิ่งไม่ปีไม่ก็ทีนี้จับรถปงให้ตัวนั้นยังไงให้ยางคนน่ะก็ลุ่มมาสุปเขาให้ขังให้ไม่ก่อยนะตรงสปอร์ตก็เห็นไหนเสียนดุยที่ปัดขังก็เห็นไหนแต่เอาตรงสปิดเซลล์ไทย offering ให้นี่ก็ข้าปนิไทยนั่งเขานายใหม่อาจุตาเจ้าเราหน้าที่ปลาวรำก็เสียมเท้าขังไม่แก้มตั้งไม่ไกลลวงกันดีจิกใจน้ำจวนสุขังตาอันนี้นี่สุดขังเราหวังเลยนะที่เราตรงไทยอันนี้ช่วยไทยล้านไทยตัวไม่ได้อันนี้ไทยไทยก็มันน่ะ leaders กวย pastor กวยนำไกนิ่งมีกวยหังตระเนตัดละนะตรุรูนะไปเขานำ church เขาอันนี้ปุ๊บเป้าอันนี้ลุงกวงไม่ลงเขาอันนี้นังนิ้วเขาสัตวนเสลียมเราก็ไม่ตันตวนตะเลียมเราก็ไม่มาเราก็ไม่จูตะกกเราตัวน่ะแม้ในตัดตรงที่ไทยนำแกงแจงแม่จูเขาไอ้ก็มาสวยเยี่ยมวงนี้มีตาทิ้งบ่ไม่จูตะสุนเดียวน่ะเต่าทุสุเหล่าคนไทยอันนี้บ้านคนไหนไทยPassover ลุยมินรนะลุยเทตุนะนิ่งมังก็เขาเราเขานิ่งตรงตานตายนิ่งนานุนตะก็เสียบใหม่แล้วนุนตะสุนตุลเหลาใหม่ก็ไม่ไทยเราหวังเรื่องนิ่งใหม่อันนี้กันดีแค่นี้ใจเก่าเราปุ่นนี่ตัวมีให้ขังกันที่เราไม่ให้เราสิเท่าไอ้สันนิมิเว้ยถ้าไอ้สาบันตันนั้นทุนนุบลักให้มีให้สาลาวน่ะลอยมีสุนิเทไม่ก็ไอ้นั่นแต่ทุนกูเทไปนะข้างอาทุนกูเทนิวตวง leader สมัยปาวรินารำมีตวงโปรเจกต์ลำเขามาสาเรากันแท้ก็เกี่ยนายมีก็ไว้แต่ก็มันเตวให้เช่นข้ากันในแท้เตวสาไก่ก็มีตวง points บางเขาแต่เช่นด้วยให้ก็เกี่ยนายมีเขาเตวเช่นข้ากันให้เราปนิแท้เขามา assert ไว้แต่สัมดาเราไว้จุดไทยเขามาเรียหวังก็ข้าก็เขาเราปุถุเขามาไม่ลงเขานี่เรียนเรียนไหมมิสเตอร์กินทุยหลงป่าไหมก็ไม่รู้นักกันให้เราหนุ่มแท้อันนี้ตรง pass over committee นี่ทุนกูเวขังนี่ก็ดำไงมิดล้อมขังตาอาร์สวลนี่มีลูกหายไม่มักแดงเขาตัวเวแต่จุกให้อินเทอร์เน็ตจุกเทก็เหมือนกันเขาให้อันนี้ให้มือวาดโฟนขังก็ไม่ได้อินเทอร์เน็ตจะขังให้กันไปนั่นนายเองก็ไม่จะดีก็คุณสุนัขดุงก็ด้วยกันนะปริกายไม่ร้าละนะซ้ำใจละนะไบเบิลปาละนะลุสวานะก็ลุ่มกันขังตัวเราฮักเทกายไม่ละเต่าขังตัวเวทเทาะอันนี้ให้ก็คุณเขาก็เขาอะไรไม่ได้ไม่มักแดงเขาแต่ดูสลอนนี่แท้มามังกันเขาดุงกาด้วยนะปริกายไม่รานามามังกันเขาเหนื่อยราเรียวไม่ลงกาจนทำไมก็ดันท้ายไปขัดเสียงไม่ให้ไม่บังแดงเขารู้ก็เขา
khiến gần si tu gái ở bụi rơi xoang lao mai mai mong đang khâu tu đi rằng vì mà khang chăm lâu chân chăm mày cả đằng thái mày khát khát ta cha khoan sumai mai mong đang khâu rồi xa đây chân cha mày cả đằng thái mày khát khát ta diễn mai thái mai mong đang khâu rồi cao về mai mong đang khâu bay bầu ba na lu xóa na ca lum mai mai mong đang khâu chăm lâu mấy thay amu ma ghê mà chân mày chú in ra mày vẫn say với đi ngắm mắt mày ra buồn na sư mai khâu rồi là tàu về mà chân mày chú in ra mày mình say với đi ngắm mắt mày ra buồn na sư mai khâu rồi là tàu về quay là họ luôn sự làm gì thôiไปนะข้างก็ทนกูเท brother กินแต่เนี่ยถ่ายงามคนแต่นี่ไม่ได้เหรอเราไม่ค่อยนะถ่ายงามมันก็ตรงแท้ก็มากับใหม่กับสันให้กินทีหลงป่าไม่กับปูสันชาเราเมื่อเช้านี้ไม่แท้เป่าสันให้แกะกะดีได้ป่าไม่กับใหม่เรื่องนับปวดไม่แท้ก็มารับมีน้าปังเขาลู่ส่วนสุยนะส่วนนาตานับไม่แล้วนุ่นแต่สิงสุยนะสิงเรานับไม่ worship ทีมเขาทุกนาตานนั่นนะว่าไม่กระรู้คนนี้เราหวังต้องสุยำไงนาทีเราไม่สุกันเดียวรู้ส่วนสุยนะส่วนเรามันกันจะไปนะขังทนกูไทยแต่ไม่ถ้าเราไม่ตรงไทยก็มา offering เห็นนี่ก็แลกสุดตาบอมไทยก็มาสิ่งนี้ก็กันให้สินนาตานนะว่ามีแรงเลยนะนิ้วตวงการของเรานี่ไม่ระสวยแล้วเรานี่ไม่เป่าตัวนี้นะก็มาของเรากันให้ก็มาของเราปุถุมาลานะว่าไม่แต่นี่กระลุ่มมีกันให้ไก่ที่ได้มาตาขาดให้ก็มาดิ่งเราปุถุตัวนี้จะสาเราไม่ตรงไทยไม่ก็นะรักของตาจะควงสนาปีบงกันแล้วข้อติงปกกันดีด้วยได้กังพันสิ่งแสงด้วยปุยด้วยนาปวนด้วยไม้กระลงปริกวยใจกระแกงระดำเรามันใส่หน้าตากระลุยนากระบานกากระดำเราเร่งเป่ารากวงนั่งระนันเจลเราไม่ตายอารามสร้างได้นำจวนสิกใจกะกวยอาศัยทุกการปัทเทนังนิวรากวงตะทวนกูเท่าตนะก็กันหลาเราปนัดใสหายเพราะว่ารากวงอันนี้คับไม่ต้องติงเมกโซนาการไปไม่ต้องง่ายแสงง่ายได้ง่ายไกลแท้เร่งเป่านั่งในนังคาเราดิ่งแท้เร่งเป่านั่งตะได้นะทวนกูไปตรงไทยก็มันเต่าเขาเพราะว่ารากวงตัดกันมีกันแต่นิ่งเต่าอาคันนี้กระดิ่งเขาอาคันนี้เต่าแต่บ้านมาเขารากของข้างกัดปลาเราวงด้านนี้มีกันขังมาสุนนบัมที่เขาตัวเมนี้ไปนักมากติวลงนะบ้านไม่ตัวง่ายแสงง่ายได้แท้มันใสหายเพราะว่าเรากวงบ้านใหม่เจียนมีไว้ด้วยนะเพราะว่าเรานั่งตัวลาดสามีกลม
เต่าก็เขาก็คงได้มีให้ปัสสาวะตรงโปรเจกต์ขังเต่าให้นี้ที่เราหน้าบ่มไหมนังตวงไรแกงหรือใช้ที่นี่นาทีปัดใหม่ที่มักตุนุมังนาทีไม่ตวงดำมังใหม่ปริวนาทีปะเล่ามีไว้ใจสวยเยี่ยมนายเย่ตัวนาสามีใจใส่หายมีตวงเส้นกังเสลายเหตุปะเล่าหน้าบ่มเด้งไทยมีกะกวยหายนางเขากัดเราได้ไปตรงไทยมีหายปัสสาวะตวงโปรเจกต์ขังไงใส่ได้กะหกเลยนะใส่นั่นได้แต่ต้านมักเลยนะกะหกนาต้านปนิไทยต้านแถวปนิไทยก็มานิ้วขังเสียนดุยกะเกนายปิจังครนาพอไม่รักวังต้านกะหกนี่มีตัวขังแถวเฮออฟริงไงกะข้านะบัมไปตรงไงก็มาตีไงนาทีปะโลไม่ขังแต่นี่ทวนกูไทยก็มากันอยู่บ้านตีปะโลไม่บ้านกูอีกแต่นังตรงสวยยังไงนาทีเราก็กายคนกูอีกคนแต่นี่เร่งเป่าเทียมไทยกูอีกคนนังตรงสวยยังไงนาทีเราทีนี้นะบ้านไม่นนวังตั้งมังไม่นนก็ก้นก็กวยเขาบ้านไม่ไหวเขาทีนี้นางตวงสวยยังไงนาทีละว่าให้นับมาไงกายมีตวงให้อาจุวงปนีไอ้ตานี่มีตวงตานดวนอาจุนายดีให้ไทยกุมธนามีกวยกวงนี่มีก็กวยคำมาสวงบัมนี่มีตวงเส้นบัมเทนะปบัมเรากวงนังเลยนะส่วนทัลเล่าไม่แลกระเจ้านังเลยนะมีตวงเส้นบัมแม่ยังเห็นได้มาครั้งอันนี้อุปิวเท่านี้มีเขานางตวงสวยยังไงนาทีละว่าตีปัดมีตรงสวยเฮียมตีไปมีกวยโคลาเต่าไม่สุกันที่โตปมกายสังเร่งไหมอาคันนี้เจ้าเจนด้วยกูเล่าไหมลานเต่าลาเต่าตั้งมีตรงนำส่วนจิกใจสังได้นำส่วนจิกใจสุบมกันที่โตตัวไม่เห็นนี้พอไม่รักวังนั่งแปลกทั้งนั่งเข่าแจ้งหวยไม่เลย Nắng yêu con hiu nó
สุดสีหักดิ่งไทยเรามองไงแสง UAF ดูคนง่ายไหมกระบอกง่ายไหมส่วนซุยนะส่วนเล่าไหมนี่ไว้นะรู้คนนี้เราบอกต้องสียังไงนะนั่นมีสุกันอยู่ท่อมาเดียวให้มาทั้งเขาตะไคร้ตะเขาสุดที่ข้อมาทั้งเขาตะไคร้ตะนี่มีเขาก็มากระแสที่ไทยเหล่านี้นิวไฮสอดมุ่งลุงเขาปารีไก่ซ้ำให้วางปริไทยก็มีลุงเขานิวตรงฮอลแดงเขาสลองดิ้งเขากระสินกระโรใหม่ก็สอนที่ชูแล้วนุ่นก็มีกระไว้แต่นี่เจ้าเรานั้นอาศัยสวยหรือนี่ปุยปูไว้หรือนี่กระใบจุยใหม่กระใบเหล่าปัวไม่เต้นชั้นให้ตีสุยนะตีนะใส่ตรงคำนี่คำไม่ดีที่นะไว้นะนิวตรงไก่ซ้ำดิดมีปูตามิกตุนจุยนะมิกตุนเรานะไก่ซ้ำที่เรานะตาดะของสุขเข้าตัวเมียจ่าเต็มเลยนะก็มากระยะเหล่านี้เป็นตัวไงก็มันแต่ว่าให้ไบเบิลเสียมปะไม่มาให้ไบเบิลเสียมปะไม่ปูตรีลาตังกันในจุดไทยนิ้วตัวสังขวางสัมเปาสมัยสัมดินเปาตรีนา follow up สลาวปุถโธตัวนี้ที่สวงกันที่ไทยเราไปตรงแท้ก็มาไบเบิลเสียมปะนี่ไม่ปูตรีนกันมองเราคนดีทอไม่ไหวนะเราหวังตรงและแกงเจ้าสำโลคางและดิวตัดไม้อักขัดตวงตัดสัตและดิวตัดไม้อักขัดตวงตัดสัตที่กีนังนิวเขาบุแมงอินทันไม้กวงเราปูเขานังนิวปุ่มตันละโตปุนีมีกันเขากิวเยรูซาเล็มเขาจูเดียและสมาเรียกับปุ่มเขาขัดนี้กันดีตินเตางันนะนังนิวอลัมเขาดินกันไงและดิวตัดไม้อาคาตรงตัดสัตกับว่ามันคันนี้เจ้าเราตะโคแมทธิวรุยหิไม้สุนัตัดสัตตวงรุนสกิวครุสินักขัดงานแมทธิวรุยหิไม้สุนัตัดสัตตวงรุนสกิวครุนาสุนักขัดงานรุนสกิวให้เซมรุยนังนิวตัดนาจัดกับปุ่มนัตอาเจียบกษยมเอากันิวตาปูนาอุปเอาขัดนี้บุแมงอินทันไม่จันเขาดีลบลาวาวไอรุยนังนิวเขาตีเรากันไม่ละดันกวยตายปิวคางกันนิวเขาอินจำลาวาวกุมนาเจ้าโลกันดีจุกลอยไม่งันไอนังนิวตากะกันกะถุยบัมอินดองบัมปุเน่แมทธิวสินัตสัตตวงรุนสกิลครุยสินักขัดงานเราคงต้องละแกงป้าปลอมมีเขาจุลอมมีกวยเขาเราคงต้องเสียมไงนั่นเราต้องมีเสียกายมีจึงบังนั่งนี่ง่ายได้ง่ายเปลี่ยนให้นี่ง่ายนี่พี่ไอ้ง่ายก็มองกันเถอะกันดีก็ท่อรับกล้วยง่ายไม่ให้นี่ก็กันสานะก็มารวยได้ไม่กันไหนไหนเมกปั้นมีการไหนไก่จะมีการไหนตัวน้องกันพวงกระเรมีการไหนตัวจะมีการไหนนี่สกินง่ายนะไหนลานะดูปีดูบ่อไหนปัดไหนไก่ทั้งเรื่องเซียนไม่กวยสังได้ไม่สิกใจไม่กวยเราหนักวงกระด้วยแล้วนะเราคงจะทนนะลัดลูรอยแหลมลูรอยเราต้องทวนนะสกินกันฮักนะอันนี้น้องฮักบ่มีกันให้นี้ไอ้ก็มากระกุมกระกันโดยนุกมังอาพงก็ไม่ลงข้าใช้หายนี่ครั้งขับไม่ติเมกคันนี้ขับไม่ซิมบังสุนาพงเราบัมแท้ติกิโตอันนี้เรานำมาสุดนะตั้มมะแซงก่อยนะอากุนนะควรบัมโคตัวไม่ถูกในคารับมันในคาโตอันนี้แต่ทั่วเราไม่ปูเพราะว่าไม่รอของยิสุคริสต์แต่เจ้าและเจ้าอาริวดาฮาวดาเจมินันกวยปูเป่านนก็ไม่ได้ปูใส่นนแต่ไรก็ไม่นันกวยนั่นแหละตัวนะลุ่มเหลาไม่นันกระทุยนั่นนะใครเป่าเราวางแดงเขาวางเลยนะอาศัยก็มา
สกินง่ายไม่ให้ที่มีกักเราต้องมีตัวแมงอ่ะลักควรติ้งสินที่มีกระทุยรากของบัมแปลงเขารากของตะทวนนะบัมนี่ไม่ตายอันนี้อากุนนะบัมเข้าตัวไม่ให้สาเหล่านี้ใช่ให้ขับมีร้านเขาอารมณ์จิกใจไม่กิกตาจิกใจไม่นุ่งกวยนั่นตะทนกูไม่เล็กกระจากนะนั่งนิวสุดสุดดิ่งไทยจะไม่ได้สาเหล่านี้ก็มีตีกวยไทยกูมอกตัวบ้าฮิวทางตัวนั้นก็ทิวเท่าแล้วนะไม่ต้องมุงข้างหายก็ทิววงเราบ่มีกวยนัดที่หายรากวงจานครนะตานสุยดิ่งไทยจะมีหายชาเหล่านี้ไม่ก็มาขัดระขัดนี้ก็มาก็ทิวเราไม่ต้องละสาให้นี่ก็มาสากันเถอะเอามาอาร์ลุมไงอาร์สุนเน่ขันนี้กันก็ถุยแตกมังเอาให้ไหนเป็นนี่เด้จะไม่คิดทูรอวงรนาไม่ตวงการป้าไม่ตวงง่ายให้อิสระตัดมึงก็ถ่ายไงนั่นถ่ายแล้วนะพอบุ้งรชาเราก็ไม่กุมะถึงกุมรุ่งลุงเขาโตสเรนสราไม่ตวงสักทีให้กันดีคนประได้เราหาปฏิขังเราวงรสวีมเราปนิเดขันนี้สวีมเราปดิวตัวไม่ให้อภิเอกทั้งเราหูนักกุมชาเรานี่เททวดไอ้ทูไอ้นี่ตัวแมงลองระตัดตะกันนี่เทแต่เรื่องนายน้องเดลฮีกุปนิเทกระทมน้องหายกับปูแล้วระนุมังอะนางรันหลังปูเง่เดลฮีก็มาตะขันสินี่จิมนูขันสินี่บอมนาปะได้น้องซ้ำตะเท่าตุปนาปะได้น้องจิบส่งคงลุกนักนายช้ำแถวน่ะคงลุกน่ะสนายดาวให้เราแปลงเขาแทงนี่แทงดำมังอ่ะก็มาตับอันนี้เทอาตงแสงล้วนข้างเจียมนั่นกวยนั่นน่ะคอยไหนเราปัวกายน่ะไม่น่านนแดงคันนี้อาริวน่ะอันนี้เราน่ะสกินกายก็ไม่ต้องเราของคริสต์เขาตาเราก็ไม่ชาเราก็ไม่อเมริกาเราก็ไม่สุเราก็ไม่กวยไทยอันนี้ดินก็ได้แต่ไม่กันให้นายดิวขับคนไหนก็ตินเราพูดเท่าตัวไม่ให้เจไม่กวยนักเขาแจงหวยรองวรสุนมีต้องไม่ขังสงสีกายรันไม่ดารันไม่ต้องมงวงดับนี้เด้ก็มาเจียนไม่เรียงให้ท่อแตกมังอ่ะเจียนน่ะอันนี้เราสวยครอยขัดแหละขัดตะลำมองเข้าตัวไม่หายนี้ไอ้ก็มาชอเจอเรานี่แท้ไปเทอันนี้อยู่ให้ลูนี่ชวนขังนายแท้นายแท้ลูนี่ชวนไม่กะเกนายอะไรนี่นั่นนี่บางไงของแท้ก็ได้ชนสบุนนนฮะที่น้องก็นนนาคาแลนด์อัสสามมณิปุรคนนกงรัติวิทย์เฮาส์มังมินนเนี่ยอริวแท้ก็มาอริวนักเนี่ยให้อะไรไม่ตรงลูกชวนไม่ตรงกันให้นี่ละไงไม่นี่มีจัดไอ้ก็มาสบุนก็ไม่กินก็ไม่กันครอาริวกระตุกไม่นี่ก็ตัวไอ้ก็ไม่ต้องสกินกระปุกเพนนี่paraตรงนี้เอ้มาแปลวนี่สวยประเภทนี่นายไทยนะชาวบังกุมก็ฮะก็ลงมีพวกข้าราชการใช่ทุกการปั้นไม่ง่ายสั่งไทยไทยการประกันแท้ที่นะเราจะถูกกูหักบ้างไหมการแสก่อนสู้กันไทยนนตัวเราไปปฏิเราวิทย์กระสันสิพวกข้างทำด่านบ้างก็ได้การปัดลงตัวคนนี้มีสาธารณะว่าฮักเลยประเภทนายบ้างมีแต่นี่ไงเราต้องลาดกระทายสำคัญอันนี้ต้องก็ไม่ตีเลยใส่สิบังหายบ่แม่งขวบไม่จักนี่ต้องไม่ต้องลำเขาอันนี้ก็ต้องสำคัญทุนะสลาวเทอันนี้ต้องอุตส่าห์ง่ายไหม
เรื่องน่ะท่านไม่ละแต่ปอกันนะปอเราก็ได้ทงกูเว้ก็รู้คนนี้เสียงกันเราไม่สุดเดียวมาตะขันนั่นเดียวนึกว่าจะตุกกันละไงสักคำไม่กูมามามีตัวมาตะขันนั่นมีการข่าวดิ่งบ้าไม่อธิหายเก่งไม่ไม่อันนี้มาทิวนะแต่รอหวังบุแม่เลยนะลำลอยเราปุถิเท่าอันนี้ให้ไบเบิลนะสอนกันเลยนั่งนิ้วก้วยนะครับนั่งนิ้วก้วยนะครับผมตันกระฐานตีเราปุถิไทยตัวอันนี้มากรมหันตะเขาก็เฮารอบทุกคนในทมให้ก็มาทั้งกระลวนใกล้เหมือนกันเขาถ่ายไทยทำไมเท่าเราของเรานักกเรามีตรงตานได้เลี้ยงก็ไม่ทุกเลี้ยงก็ไม่ตวงตานทำไมเท่ากวกเรามีตรงตานหายก็ไม่รู้นะกวกเราไรดีแท้อันนี้แหละตัวนะอัลลัมดักอันเนียดนะเซียนนะลงดักก็ลงในเสียงรู้นะอันนี้ตะกวกเราตังอ่ะไม่ตรงตานให้ตอนถุยมาดิ้วขังก็น้องเป่ายิสุคริสต์มีตรงกันดีเขาที่ลุงวงเราตรงไทยก็มาอันนี้ตรงปันตีตรงไปตู้แป๊บใจเขาแจกเราบ้าไม่ครนะอันนี้ที่ให้ใจการปะเรานะจิงไม่ครนะกาดไม่เขาอันนี้ที่ให้ใจการปะเราไทยตัวนะใช้ให้นี้ในลานะเราทงกุบันตรงไทยไม่แต่นั่นมันเพราะว่าไม่เรายิสุคริสต์นะเนี่ยขังปุ่มตานงามที่เราไม่ต้องมีกิโตไทยไม่ครนะอันนี้ที่ให้ทวกเราได้ไทยไม่ครนะทวกเราไทยเพราะว่าไม่ยิสุคริสต์เลยนางอ้อยไทยนะเร่งแถวด้านสองไม่ต้องไทยไม่รู้คนตายก็นอนนางอ้อยสมัยนั้นอันนี้ของปุ่มตันมูไม่ตีเราได้ไม่ก็ตัวไทยไม่ตั้งงานนะตีริงดัดงามไม่ต้องงามให้นางเขาอันนี้ของตีเราไทยแต่วิธีนี้สู้แท้ไม่ตั้งรำไงเราคนนั้นสาธิตแต่ทุนางตีให้ไรเขาไอ้ตัวบังตัวนักแก่บางคนนะอันนี้ให้บักและก้อยเปล่าตรงเร่งรวยสุนัขอันนี้ให้ดูบางคนนะไม่ตอนนี้อ่านปากกันที่ไทยแต่ทุกปั๊มง่ายไหมอันนี้สุดท้ายละเขาไอ้นางตาปั๊มตัวนักแก่นี่ไทยตัวเราได้ดีไม่รู้คนใดนางนิวที่หาอาจกระทันที่สุดเราได้ดีไทยคริสต์เขานางนิวให้กระทันไม่นนดีไทยอันนี้แกคิวทันเราดวนสุบเราใจสุบเราปุ่มตันที่เรารับกัดตานะอันนี้ที่ให้สุเราไม่หายตาเราไม่หายซ้ำเราไม่หายใจเราไม่หายตัวไปขังสีเจ้าตัวไปเด็ดพอกระตวง missionaries สู่ขังไทยรางวัลตรงลาไทยดินงานปะไม่ลุงงานปะไม่สางานปะไม่สวนงานปะไม่นนสุดที่ขังปุ่มตันให้จูตอนสกัดก็ไม่ให้จูให้อันนี้ของตาเราตรงไทยเจมินุไว้เลยระวังรำเสียนกระทบเกี่ยวให้ไทยให้จูตาเราก็ไม่ตรงเสียไม่ตรงตานเจ้าเสียนให้ก็ตรงซิมรวยตรงตานกลาซาสาละก็ไม่แต่ดินกระไดตะขังไร้ซ้ำให้ดินกระไดตะขังนั่งตาอัตกระป๋อเราตรงไทยเพราะว่ามิยิสุคริสต์ก็หาเรานะไทยในเรื่องเท้าแต่นะกับผู้แดงทั้งส่วนแต่นี่ไม่หูเขาขับเลี้ยงไม่ลัดแท้ไม่ตะกดีเราก็ไม่ก็เสียมนู้นเขาให้เดาตาคันนี้วงเด็บนี้ไม่ตรงเสียมนู้นคันนี้ไม่ตรงดิวแล้วไม่ตรงต้านหายเท่าหายนั่งเขาใส่ไก่เราได้
ทวนวงได้ไหมแถวได้ไหมเสียบนั้นคนนี้ไม่ต้องลาดดิวลาดหายพูดเราได้มวยกันนี่ดีไทยรอวังเยซูคริสต์ตารุนักไก่ดมักสันขนาดนั้นอันนี้หายก็ไทยล่าไม่นั้นลุ่มเหลาไม่นั้นหายรอวังต้องซิมรอยต้องการต้องไม่ทุกไอ้สามเห็นเด่นนะมิสนารีขัดชนะอันนี้ลุกไม่ให้ไทยก็ไม่ไก่ดมักสันมิสนารีขัดชนะลุกข้างไทยรอวังคนลุ่มเหลาไม่ก็กูเองนะเทียมไม่นิทานมันก็สบู่นิทานมันก็สู้กันท่านิทานมันก็อาริสารับไม่ตรงหลักขนาดเราของข้างทอก็น่าเสียดายอันนี้มันใช้นานแล้วนะอภัยอเปล่าอตาวอตากอันนั้นก็มาทั้งวันแล้วไก่ตินเท่าไรเราของเราต้องกระตักกระตาวแหมกระปีปงสุดจุดถึงแม้เป้าหังแต่ดุ้งมาไว้ไหมที่กูเรียกสนายเรียกจะฟ้าเรียกสกิลไม่นั่นแต่สิก็นอดแล้วมาเราหงน้าฮัดชุกันได้ไทยนั่งอ้อยให้กระเสียบนั่นเราไม่เคยกระไทยล่าไม่นั่นเราไม่เคยมิชชันนารีกระลาดิวตันใหม่มีให้อันนี้ไทยท่านนะไทยท่านก็เกณฑ์ไทยอ้อยนั่งอันนี้ไม่กลัวนะให้มิชชันนารีขัดไทยอันนี้เดี๋ยวให้ดิวเราตรงไทยเท้าเราตรงไทยจะไม่ให้ใช่ให้เจ้าเรานะมากุมเรารอเราอิวดขังสุรขอกลามเกตูนี่ตัวให้ผ่านมาครนัดผมเล็งให้นี่สวงดำมาเคนำให้นี่ได้แทงมาเครำดุยให้นี่ช่วยเฮียมลาเต่าดำมาเคลุลงให้นี่ใกล้คิดนะคริสต์เขาลมเหลาไม่ขัดชนะอันนี้เขาให้มูทำไม่ตรงปันติเขารับมังอ่ะใกล้คิดไม่ตรงปันติให้ลงมาตรงไทยกลามเกโตนั่งอ้อยให้เท่าโซ่ทำไมท่านมาคนไทยชาตะลุยนั่นนี่ไอ้นั่งอ้อยให้ระวังเรื่องนั้นดิวเราไม่เท่าเราไม่มิสนารีกิวเททำไมให้อันนี้ไทยขังตัวเองนายเทไม่แต่ทายไม่ตั้งเขาแต่และท่านขัดอันนี้หรือท่านได้ไหมตัวไม่ทอไอ้เท่เขาว่าไหมนั่งละรวยเด่นนะชาเรานะใช้ไอ้เท่าเจ้าตัวไม่ทายเท่ไอ้ได้ช่วงหลังให้นั่งตวงมิสนารีขัดไทยนั่งเรือนะนั่งละเด่นตะขาอันดิวเราต้องไทยเท่แต่แกอันนี้เรือนะไม่ตั้งแต่และท่านขัดท่านได้ไหมตัวไม่ทอว่าไม่ตัวไม่แล้วปลูกข้าวตัวไม่ตาตรงแล้วปลูกท่าตัวไม่ตาตรงแล้วปลูกท่าอะไรตานี่ไม่กินตัวไม่ตาท่าอัฐาวตัวไม่ท่าอันมิสนารีขัดสุนัขตรงแล้วปลูกกินตัวไม่อะไรตานี่ไม่กินอัฐาวตัวไม่ให้ท่านนักขังก็เห็นนายไทยก็ลำก็ต้องมิสนารีสุนัขนี่ตะแกรงปลงไม่ให้แล้วปลูกข้าวคนนะคะนั่นเนี่ยไม่ก่อยนั่นใส่ต้องได้นำส่วนไม่ก่อยเฮ้ยก็ตัวไม่ต้องแม่เลยบายนะเนี่ยแต่แล้วปุ๊บบายนักแก้วไปเลยก็มาเนี่ยให้แล้วปุ๊บบายไม่ทลายนักกระเท้าดิบายงำเถอะไม่จะทันนะท่ากันอะไรใช่ร้านแสงตัวเราวงเลยนะมิชนารีขัดสุนัขโอโซสุขังแก้วไปเลยกระตุ้งแล้วปุ๊บหายดินไม่ใช่โอโซไทยก็มาตอนนี้ไม่เท่าดินไปเบาสู่ทางไทยว่าแสตนนะนบีแล้วตัวไปตัดไม่น้องข้างสุนัขแก้วประไทยนั่งเท้าทูนบีก่อยนะแถวข้างอะไรเงินต้อนข้างให้เทว่าแสตนนะสิบอยข้างว่าแสตนนะด็อกเตอร์ข้างนักข้างว่าแสรนะอินซิเดียร์ขังว่าแสรนะแต่ให้เขาว่าอามุงสุขังพาสเตอร์สุขังอีเวนต์ลิสุขังต่อไปบายนะนายก็ได้ไม่ตรงแล้วปุ๊บบายนะที่เราไม่ได้อันนี้ขัดชุมินนนะตอนนี้ไม่ให้มิชนารีขัดชุนะไม่ตรงแล้วปุ๊บเขาอันนี้ให้
อันนี้เท่าท่ายนะอันนี้คนนายไม่กุยที่ปันนะตาทางกระเกนายไทยลงนิ่งทันนะสมิตาตาลนะตาทางนายไทยกระตุงแล้วกูขอตาไม่กลางของเว้ยเบารู้ไม่นุนแต่นี่สะโคงสู่เรานี่เด้กระเด็นแต่นี่ตีไหนเรานี่เด้ตีเปลี่ยนเรานี่เด้ตีกระทบร่างหัวหังสงสิมเห็นหนุ่มไหมแก้วเลี้ยงไม่เข้าร่างหัวนันดิวแล้วไหมอันนี้ต้องปั้นเราไหมที่เราไม่ตรงกลางด่วนเท่าเราไม่ตรงแล้วกูเขาเท่าเราไม่ปูตัดที่เปลี่ยนเราไรนี่ได้ที่ไหนเราไรนี่ได้ก็หิมหางอันนี้ตานี่ไทยอ้อยตานมันไม่หายอาปูเราวงแต่ที่เปลี่ยนเราข้างไงก็หิมข้างไงตอนนั้นไปเลี้ยงไม่เขาเราวงแต่ที่เปลี่ยนเราข้างตานอับเดโตอันนี้ต้องตานลุ่นนี่ฮาวายปะนี่ก็ถ่ายนี่ไงนั่งถ่ายปะนี่เราวงนี่เปลี่ยนเราปะนี่นั่งเบารู้เขาเป็นไงเป็นออฟฟิศอาตัวดักเว้ยนั่นเปลี่ยนเราปะไทยเราวงนี่เปลี่ยนเราปะไทยกันดีมินนนี่เปลี่ยนเราปะไทยไม่ว่าจะเปลี่ยนเราแต่สุยมตรงแล้วปุกสุปนี่สุยมปุยสุยมปูสุยมพุงเราพุงวงเราไม่ปุยปูสุปนี่ไทยกันดีได้แทบปนี่ไทยกว่าคนไทยมาส่งแทบปนี่ไทยบุแม่ตรงปันติเขารำเว้ยน่ารำกระตาน่าไก่ตรงแทบปนี่ไทยที่แกนี่ดูมันใช่แล้วมันใช่แต่แปะไม่รู้นะแปะไม่ขาดที่เปลี่ยนหังที่ไหนรอหังเราหวังจะบายพาสแล้วนะเราหวังจะกระไทยกันในเราแล้วนะปุ่มตานหนึ่งเต็งเราก็ต่อหน้าหนึ่งแต่เขาสักไปเราก็ไม่ปุ่มตานงามก็เวทีเราก็ไม่ปุ่มตาเขาทำเรานะอันนี้รู้เขาว่าไม่ปุ่มตาชาก็ลุมก่อบ้างก็ที่เปลี่ยนแล้วพังไม่เจริญนะทูก็ถ่ายนี่ถ่ายแล้วเอ้ยเราหงนี่เปลี่ยนมาเอ้ยสุยมนี่แม่เอ้ยไม่คนจะได้อันนี้ตรงแล้วกูเขาพายก็ถ่ายมาว่าไงตรงไทยที่กี่อ้อยหายเราหงต้องมิสนารีค่ะเร่อะเท้าอะลงในสิ่งนั้นนะลงในท่านนะเขาหน้าไม่ป้อมติดปะนะเราหงแต่ติเปลี่ยนเรานี่เราหงแต่ที่ไหนเรานี่จะมีตรงซุนคดีตอนให้ตอนปะพวกเขาสริงสรานไปตรงสุยมต่อวงบริท่านางเรือตอนมันไม่ตรงตอนเขาเราตรงวงดีให้นี้นางเรือถ่ายมั่งแปลงกันได้นะดับบริท่าอันนี้เราไม่เช่น evangelist missionaries ตุกันแต่เราต้องลัดสถานีเดย์ดินถ่ายนี่เดย์ Bible College ตานี่เดย์ตุมินแต่ขับขันไทย no เราเรือนะดีกว่าเราไม่ทอไม่ก็ตานะติดใจกลามก็ดูไม่ก็ตานะครับสักไงเราก็ไม่ต้องงามผมตันกูเองนะแต่อันนี้ของที่เราก็ต้องได้ก็ได้ส่วนเป็นที่กอสน้องตายสักก็ไม่ต้องเรียเราไม่ต้องตาให้ตาเราก็ต้องไทยสรินไม่ต้องผมแองต้องผมตาให้อะไรองเทียมท่าตัวน้องก่อนปุยปูวันสุวรรณไทยบังขันนี้ก่อยเป่าน้องก้อยเขาที่เราไก่ไม่บุญไก่เราก็ไม่ต้องงามได้แท้แล้วเด็กทายไม่ทายมันไม่บอไม่เป่าไม่นิ่งเต่งไม่นิ่งเต่งมันไม่เอาไว้นะฮะไม่ต้องบุญตาไหนที่เราต้องได้อาโคเลสตานิตามันนี่แล้วเด็กทายนี่ทายมันนี่เราต้องบุญตาไหนแท้ที่เราแท้งามไหนแท้อามิสนารีขัดบิวมิสุนะบุญตาไหนแท้ตั้งงามวันนี้ได้ช่างงามวันนี้ดีแท้ปีเตอร์และสถานว่ามันเบาเบาขอบขายไม่พูดไม่ต้องงามให้พังเรามันใช้มังเขาช่อเขาดิ้งแท้เรามารอเขาสิ่งไหนสิ่งทงกระเด้งเขาเราองค์เยซูคริสต์เขาเราก็ไม่ต้องปริดานี่ทายมันจะรำทายไม่แต่คำสอนผมตันบูนะเสียบนุ่นด้วยนะรับทายมันไม่นุ่นได้ได้ทายว่ากระดิ่งสันสีฮิทายนี่ฮิทายมันฮิทายของเขาละก็ยังเฮ้ไรเขาตัวใหญ่เฮ้เจ้าตานี่อุตส่าห์ชีดสวยตลอดเฮ้เจ้าตัวหงได้หนึ่งเนี่ยก็ดูมันใส่สิ่งกังได้
ก็นี่ตรงต้อนปางคนนั่งอันนี้เราองตรงให้มีซ้ำตลาดเต้านั่นแต่ให้การปั้มเป็นง่ายปั้มนี่แท้ไรเขาเราองตรงมิชนารีสนนอาซูเราองน้านนอาซูดูนะก็นี่ผมกัดมาแล้วนะก็นี่คนน้อยมาไว้ให้มาทำมาแล้วกินรอไก่เราดินก็โชว์เราจะนะแต่อันนี้นี่ในเราตลาดเต้าทวนบำตุไทยพระเจ้าโคเลสตาของแม่เลยตาริโตไอเดียงเลยkita mesti ni nak khawan naik tu tu ni. Ani tu charge ni pui khanai. Main je ni. Kemai nurse pui khathe. Hospital kau tanah run kami pui. Kemai kan thai haram le. Khang sung tu kan thai mai ti kum rik seruk nak kanai. Dau we. Kemai he nurse na tan le na. Kang ngang kau có ngang tông lấy nó tôi bị tu bị tông ngang tông cancer được phải là na xe là ngạc mày hay phải bao đầu ông hụt thắng cái này cần thay cái mày hay mẹ hay tôi mới làm khảo hay có mà béo hay su thế tôi bị cùng tin số này béo hay su làm tôi có tôi mình sai quay hay có thể thay mình quay rồi đã cả làm hay hì nè tôi uống thay anh em America thôi mình sai thấy là vì thay cái đinh còn phun mà cái anh em cùng mà cái anh em tôi thấy cái rồi khúc cái sẵn theo rồi ai tôi sao bạn tôi nghe mất tất cả nó cả đờiให้กระดิ่งเรียนไม่ควรให้ช่วยนั่งนี่น้อยไป sorry มันใช้ไทยกันหรอกตัวนี้ทออันนี้ทอการเด้งเขาพบนี่ให้ตัวมีตรงให้นายแท้การต้มลังหรือมาไอ้ตัวเกี่ยวนี่เกี่ยวไอ้เกี่ยวกับสังบางคนนี่หนุ่ยเนาะก็บูแต่งอะไรกูก็ไม่ตรงนะหวยเลยให้ผมไม่เนาะก็หลงให้งอนแผลตบว่าเขาที่หนูเดี๋ยวน้อยก็ต้มหลังก็เลี้ยงตรงอ่ะหกสันมันกันอยู่ก็เราใกล้มันกันอยู่แต่ทองหามันเขาที่หนูเดี๋ยวนี่ตรงก็ต้มหลังก็เลยนายชอบแบบไม่ตรงนี้นายใหญ่มันจะยังไทยกันหลงปุ๊บผมเสียวก็ไงนาริวตะคอไม่ตรงก็เตะอันนี้ลงเองก็ดัดสักปุ่มตาในตันช่วยบักมันต้องมีต้องจิขันมัวนั่นใช่ตัวที่คืออเมริกาก็ตัวมันใช้ไทยกันในไทยมอบตัวมีบ้านแต่นี่ในไทยถึงเจ้า funeral home ตัวนักแกเว้ไม่กดไม่เข้าใจพวกเราเป็นในไทย funeral home มันนั่นนะกระเทียมซุยนะดูเราซุยนะดูเราเป็นในไทยกระลุนแต่ตัวไปฮาวายไม่เท่ก็กันเนี่ยกระปุยเราเป็นในไทยก็คนมาแล้วนะป่วนที่ปิวเรานี้มีป่วนแต่ที่ปิวเราแล้วนะก็ไม่ได้กระไมก็ฟินให้ขกนี่ให้เขาแต่อเลียวซีรีเลยนะอเลียวนะก็นี่เรื่องมองเขาเราซีรีเลยนะเราปนนี้เด้ก็คนไม่กลัวนั่นนะติมิกเรียนหนุ่มไทยใส่ให้อันนี้ตรงพรมเลงเขาตัวโปรแกรมนายบอลเจ้าปนนี้ไทยอันนี้ตรงต่างก็ตัวนายบอลรับแม่แค่กระบักกระบอกมีตรงนายปลักแค่นี้ให้ก็มีตรงมีหายอันนี้เท่าวงปนนี้บอดุทั้งรอยมาปองพอนะสักควงสุนัขมันนิ่มมะตะไคร้ขังติงไม่ให้พูดสักเสร็จใช่ไหมมันใช้กังขัดตรีนี่ไม่ให้หักถูเขาชัดตรงแรงอยู่ว่ามารามีตัวติงไม่ให้พูดสักเสร็จใช่ไหมคำเรียกไม่ต้องซิมรวยให้เสียนไม่แหลกกันไม่แหลกกันนะมันนิ่มมะตะไคร้ขังช่วยไม่ก็ที่ไม่ถูกแต่ชาวบ้านไม่ให้ Nancy Jones nurse Nancy Jones รุ่นไทยคนนี้แจงปังอุสรบคนวิจารณ์ไม่ต้องแจงปังอุสรบคนบางเขาก็จะทายไม่นั้นกลำเขาทายไม่นั้นไว้นั่นนะไอ้ทุกคนตั้งงามมาเคยที่ก็ไม่ให้แต่กุมเราตรงไงตัวไม่ต้องเสียแสงให้ก็นอกไปเขาตีวงไรเท
ไอ้ก็มาตีกูไงมีตัวเสียหายไอ้ก็มานายแท้ขณะนี้ชาวเราบังไงมีลักเวนะฮะอินสัมโรรองอันเดให้กิจก็บอกนาร์สแนนซี่จอนเลยนะอัตตาอาขังสินฮอสพิทอลบัมกังเขาอัตตาซิมโรยสุลาวไม่หายสรินมีตรงเที่ยวสุลาวได้ง่ายนาร์สอาคารนัตอนนี่มีตรงแป้งแท้ให้รู้ให้แป้งหันแต่อัตตาเจียนกระดานนัตตาเราได้ง่ายตัวนั้นใช่ก็เขาเราไม่ต้องแมงอ่ะเจียนไม่รู้งามเรานะเต็งมาอัตตากระสุนไรกระหักนักมาไอ้ก็ไม่ต้องก้อนขุนไม่ขันนักมาเราต้องแมงอ่ะชิมโรยสุลาไว้ตัวไม่ต้องละแทงวงไงแทงนาสอาหารนะตอนเราไม่ตอนสินะบ้านเราไม่ได้ก็เขาเราแมงอ่ะเจียนไม่รู้งามมาตาเราได้ง่ายใช่กังขับไปเรื่องนี้ไม่กันนะเมื่อหังไงไม่เท่ตัวน่ะกายแต่ได้หันตามีกันเขา Nancy Jones nurse Nancy Jones นะอธิหายกายลอยจวนนะกระตุ้งตาน hospital ของตาเรานี่ไม่ตุ้งตานกูเองแต่ตาเราตั้งอ่ะ extra time ตัวไม่ทกกันกระรอนักกระตุ้งกันกระรอนักปุ่มตานมันใช้ได้ทายหามันก็กับพี่กระดำแม่แค่กระรอนนั่นนะการบัดไม่ตรงกันปุ่มตานให้ปาลนาอัตตะอากอยเขาคงแซวเราเว้ยอากอยเขางานนะซิมโรยสุลาไว้สิไม่ก็มาอากอยเขาคงอันไหนปริปรารอนะนั่งตัววิสุนะให้กุมบัมเศร้าเชียนพังเห็ดมีตรงนี้รำตัววิสุนะตานเห็นบัมเศร้าตัวพวกเขาทำไมรู้สาเหตุเขาอะไรนั่งขังตาเราว่าไม่หายที่ตาเราว่าไม่ขังแต่ทุ่งกูไว้กลัมจู่ไอตานว่าไม่หายองเว้ยนั่งแต่ซีเซนไทยติอปูเราหงตรงซิมเรอไอสุบังตรงใดไอให้มิชนารีได้อาตรงแล้วพวกหายนาร์สตรงตานแท้ฮอสพิทอลแล้วพวกแท้นั่งนี่ตันเจียนไม่ซิมเรอสุมีอาเท่าไทยไอเราหงตัดที่เปลี่ยนข้างตานไม่มีการเขานั่งรนันนุเรานะนั่งกายกระคำเรานะอัตติกุนะนั่งตาไอระซิมโรยสุขังนุเราไม่ขัดทงกูไว้ตัวนั้นสาลบุไว้นั่นสาไทยไม่ก็ไม่ตั้งเขาตัวนั้นไม่ป่วยให้นั่งตัวไปตรงชาร์สกูบังเจ้าไอมายามีแบปติสต์เชิร์ชเขากูบังไม่นั่งนี่กูนี่ไทยไอ้ดวงเราหนูได้ตัวนั้นก็ไม่รู้นะดวงงงเรานะให้ก็มาให้ปุยจะต้นแปลงงานนะเมมเบอร์สนะบังไม่ต้องปรีก็มันใช้ขัดนี่ไทยเขาเด็ก Nancy Jones นาร์สปุยน้องปุยนะพอลนะกมิกดุยไก่ไทยกมิกดุยไก่นะ funeral day funeral ก็ทำใบวิตรงที่มีวงตังไทยวงตังไม่กางเขาใบเราไม่ตรงตานให้รวยงามไม่กางเขากระตวงตุ้มสโตนนิ่งเต่าแต๋วเขาให้เราไม่ได้ my beloved missionary nurse Nancy Jones ตัวนั้นกันนอเรให้เราได้สินิ่งเต่าแต๋วตัวไม่หาเนี่ยตัวกันน่าคนสุดยอดไปอันนี้อเมริกาเขาตัวให้ตระมาค่ะเที่ยมาแล้วกันสู้กันถ่ายดำค่ะอันนี้ตัวตราให้พุ่งตัวไปเชรนี่ตัวไปกระชิมจังกระชิมเราตั้งให้รู้เขาจะถึงแปลกตรงครอสก็จะอันเตะเรา date of birth อันตัวได้ละทั่วกระดาแรมตาดันท่าก็เห็นอยู่ท่อ headstones ตัวนักแกแว่นี่นะแต่นิ่งเต่าแต่ก็นี่ตัวพบน้องตัวนั้นตัวนิ่งเต่าแต่ให้สวมแทนเราตรงแต่ไม่ไหวนะครับแล้วกันเดียวกันแทนกันเดียวไม่ตัวนิ่งเต่าแต่ให้สวมน้องไม่เข้าใจ RNZN my missionary nurse Nancy Jones ตัวนั้นเราเว้ยเจียไม่นึกว่าอะไรนาง nurse สมกันเดียวสิบายสมกันเดียวอุจจาระสมกันเดียว
นางไอ้ให้มิชนารีเราโหรนันดิวปะเล่าไม่เท่าเล่าไม่ปุยเท่าเล่าไม่ปุยตัวไม่ให้อันนี้ท่านนัทไทยขังเกยนายไม่ให้ทายพวกเขานั่งแล้วพวกนั่งแต่ตัวไปคนดิวเราบ่เท่าตัวไปตัวไม่ได้ทายนะตอนประการข่าวเราหัวกติเปลี่ยนนี่มีตรงตอนลงนิ่งสุนท่านนะตอนบอกเขากระถายไงนะถายกลอสักอเมริกาเขานั่งนี่รอเราไว้เอากันนี่ลุ่นลวงกันนี่ตรงลุ่นตัวน่ะใช่ก็เราไม่ใช่ไม่ได้ไม่แดงเขาใกล้น่ะก็กันตันโซ่เลยนั่งรับไม่ลุ่นลวงหันรอกันเราทอใช้ทอตัวอันนี้นั่งฮินดีไม่ละเขาซาลานะอันนี้ให้กระไดกูน่ะร้อนให้ผมหินจีเดียวท้อกินดิวได้เอ็กมากันนี่ให้มิชนารีหัดให้ไอ้ตัวมีตรงให้นายนะลงนิ่งทันนะเราหวังข้างไอ้ตอนไม่เราหวังแต่ที่เพียงข้างเดียไอ้ตอนไม่ให้เราหวังต้องหวังดีได้ข้างเดียตัวน่ะนิ่งตอนไงไทยแต่ว่าสหรัฐเนี่ยเขาแนนซี่โจนส์ต้องปริตายอาคาร์หิวไม่หายก็ไม่รู้นะกระตุ้งเสียมรวยตุ้งแจงรู้นะมันใส่ไก่สิเราแดงเขาใจงงเราก็ต้องไทยอามันกันนี่ไม่บุ้มแมงตายนาร์สปุยอาคาร์นะอามันกันนี่ไม่บุ้มแมงแต่กันเราก็ต้องไทยไทยไม่บุ้มแมงแต่ก็ไม่ละอาจุงกันเราก็เนี่ยสระมิตรงแต่ไม่นุ่งตรงไอ้ไทยดิกิจอะตรงเมมเบอร์ว่าไม่น่าขัดจิตไทยมาบางคนนี่ก็กระตรงฟินเรลเดนงตระนัดไทยมันใช้วันรุ่งนั้นตัดสัตว์สกิลไอ้ปอปะไรก็มาเรียนนาร์สนัดตานบ้างในงานเขาไม่จะร้องต้องลาไทยใช้ไม่ถึงเจ็บแต่1 2 3ชานะก็ไม่ให้รับกลุ่มแล้วนะก็ไม่ให้ไบเบิลเนี่ยหิวนะสุภาพบุรุษ no นาร์สฮารุนะนาร์สเท้าตานะก็ลงนิ่งเสียงรู้นะก็เขาน้ำมีการตานปะนะลงนิ่งท่านะเจียมเลยก็จะนักดานตานเขามันใช่บุ้มแม่อามังก็ได้ไม่ตะคุมเราไว้เนี่ยไม่ตะคุมเราตัวตรงแท้ชิบหายขัดชนะอุตสาหขัดชนะก็แล้วต่อไม่ขัดชนะ business ไม่ขัด engineer ไม่ขัดไม่แต่อเมริกาเขามันใช่ไว้นะไม่ต้องสนนายนะตานบางอย่างให้ก้มตัวนะอันนี้ตรง newspaper นี่จะเอาติดต่อ TV คนนี้จะเอาผมติดต่อcorruption ตัวไม่ลาสิท่าบางคนละcorruptไม่ลาเด็กก็ลำก็ต้องสอบผมเต็มมึงปิวผมเต็มมึงไม่ปิวให้ไม่ก็ให้เด็ก corruption สุดมั้งเชี่ยห้องตัวก็ลงนิ่งทันมั้งตอนสุยมั้งตอนสุยตัวไม่ต้องเสียดิสูงตัวมั้งสู้ไม่เกี่ยวนักขังสว่างตอนสุยเดียงนกบงได้นักตอนสุยนะตอนเท่โอ้ยกี่นักขังสว่างสุยงามบงได้ตัวไอเดียเราไม่บงได้ต้องมีตรงกี่ทุนักไอเท่กี่ทุมันเสียงขัดที่ให้บ้านจงนั่งเสียงของตัวชิบหายขัดชนะนั่งพาสต้าขัดชนะด็อกเตอร์ขัดชนะadministrator ขัดชนะนั่งคอร์รัปชันตัวก่อนนี้เราไม่มีตรงเช่นเรานี่มีแต่นั่งรถตุ้งงามแต่เราไม่ตรงขัดชนี่ไอ้สามีเราคงจะกระสอบตรงนี้สูงมากตัววิสุทธิ์นะขัดชมินันหายลงนิ่งทันนะขังไอ้ตานว่ามีชาขังตานตรงนี้พี่อดัมนายนะตีวันเดย์ให้ตัวบิวไม่ได้เทพี่อดัมตีไม่ทลานะอันนี้ตอนใจเด็กตอนนี้ดูแลนะไอ้ตานไม่ให้เราองค์ตานมันต้องได้มันใช้ขัดแต่ที่เพียงเขาที่ไหนลองตานตรงไม่ต้องสนนายนะลงนิ่งทันนะตานแต่นะให้ก็ไม่ต้องซ้ำสิทุกสุดท้ายใครเสียมันว่าอะไรนั่งร้องพบปะเรา newspaper corruption นายแต่นะให้พูดแต่ suspense เหตุที่ไม่บอมเด้contractor buang tidak ada tungam dengan kowe
ขียนมันตาต้องให้สกูลบิลดิ้งของตาเราต้องหัวควายตาเราอีตาต้องไม่กดอะไรภายนั่งเนี่ยเราเห็นกดคู่เป็นเหตุsuspend terminate ชุบปุ่งเดือดปุ่งต้องไม่กดมามันใช่ว่าขัดตาสองเนี่ยสามีผมตอนนั้นไม่ลงหนึ่งทันมันไม่จักมีตรงตอนลงหนึ่งว่ามันมีตรงตอนสิ้นเลยสิ้นเลยไม่ให้ต่อยเช่นแบบไม่อินพาเขาเดลี่ก็พอมันเดินรักเขาละตัวเมืองลงคริสเตียนมีตรงกันดีเขาเฮ้ยก็ยังเป็นเขาตู้ดินตาพันหัวลงให้กินตอนมันโลกันตาสกิมซันให้กินตังมันตาตัวมันก็ไม่ต้องเส้นเลยเราหิมสุกสันเลยเราหน้าขัดชนะมิชนารีขัดชนะเราหิมสุกสันเลยอาศัยเขาวงบ่อยไม่นั่นบ่ละละละก่อนปั้นไม่ง่อยลงขนาดนี้ลงในกระถันแถวคอปั้นตีกระถันละควรสอนมันก็มาลงแถวลงมันไม่ชุนี้แต่สมบูรณ์อันนี้ทุกคนหนูแค่มิชนารีลงกวดนายละนะลงในทันนะอันนี้สิ่งในสิ่งทุ่งก็ไม่นั่นให้ตามปุกางเขาฮัดฮาระดับไม่ตรงทันไม่สมไม่ตรงลงในนานตามปุกางเขากันดีให้ที่กระแดกกระแดงเราหนุกได้นั่งเขาระท่านไม่ต้องตานง่ายไม่ต้องตานมิชนารีต้องตานเกี่ยวลิมบาลโคจะน่าอายกระเด็นเอาเนี่ยฮัดเราองค์นั้นใช้นี่อังกฤษเขาเบิร์สขัดแต่ go ตับปะเท่าตับปะละนะอาเซียติชัวapu anak kapu kenapa mek tak mizang kerana dilub lawa kan ni kun padai ta tho nang ni ron na mai ai nang ni thai bam de de nang ni thai go ye therefore to go to na tu ta pa tho tu mi tu ha la kai ronat rai li ga dung mak de mi tu man chai goi hai phom ling goi hai चार्ज में वो है नहीं हो खतरना ज़ाओ रहा तूने चू होता होता हो खतरना को मत तप्पा मन चाहिए कि दिल में किस सरिन में हम दिल दे आ रहे हो तप्पा में किस सरिन में मैं साइरम तप्पा दे हैं तू भी नहीं गाय में नहीं मिशनरी दिल में किस सरिन में तुमको सरिन में हम तुम तप्पा दिल पात कसिंगाई सीधा tapara thalo he ke cha turam kum tapana kani tu chu ta thai da bhai tapara tum thana tapara ka de tho tum thung ko man diu lo ai ram to ka leng si tha original text ka han mi ta zao da bui thai ho ra mo ke rai mi la thai make disciples de ra hong siap ka siam ta tho năng này rồi nè tắt tùy bằng học từ trong đấy gì make disciples wherever you go năng rồi nè Asia và cái chuyện đó năng rồi nè tắt tùy bằng học từ trong đấy anh nói là năng missionary khác chứ nè coi cái nó hôn tụ mà nụ là ha cái đó bay bao gì nè ơi này nó không lẽ đi là coi dáng mà không ngầu rồi đó ta đủ mà xin nè nàng ai ôi giờ tôi bây lẽ bụng bye nó bấm xin đi anh ấy phải tập bắt rồi đấy các bạn có tập bắt để ruộng ta đánh kịp phải làm đấy nàng là tập mấy bám khơi tay diệp cái xiêm ta rồi từ trong thế kalau sakum ma Bible time cái time mà cái đứa nó học bung tan tì lâu thế
แล้วชอบทำไงชอบทำมันกันเดียวชอบมาให้กับแม่เลยสมนะครับมันใช้ตาเรตาในเรื่องเราเนี่ยเป้าแหวนตาดางานไม่ละทวนนิ่งสมหังมันคงปะดุแล้วค่ะเป้านางแหวนตาหน้าซูมตรงนี้ให้ก็ไม่ตรงตอนให้ตอนจะรู้ตรงเท่านี้เดียวตัดไปบัมเขาเราต้องคนเราบ้านเราพายสุดตาโรเราต้องเจ็บสุดตาโรนางรู้นะให้ตีกรรมนังเทียดนังเรียกนังลุ่นนังโซ่ไอ้ไม่ตระมันใส่ขัดตะไคร้หิเราไม่ตายอามูนี่ตรงนั้นมากุมปะเนี่ยไอ้ก่อยน้อตะกี้ว่าฮักไม่ต้องใครเรียกยังไงไม่ก่อยน้อนี่ไม่ก่อยน้อดึงให้กี่ก็กบมาอันนี้ก็มาไล่ใจนี่ยังไงก็เขาเราอันนี้ปะรอแล้วนะก็เทียดตาอันนี้ว่าขัดตาเอาตาบงแบนตาหน้านี่ไอ้ไม่ต้องตาอีซ้ำไม่ต้อง gesture อีซ้ำไม่ต้องเทียดเรียกคนเดียวมันใช้กองขัดตะกเสียมแล้วไม่มันใช้กองขัดตรงบุแมงอามากันนี่ไม่แต่กระเทียมแล้วไม่ตีกระติวแล้วไม่ตีกระพวงกูแล้วไม่ตีมาสวงแล้วไม่มันใช่หรือนะไก่ไรนะบางไก่บางไม่กังข้าวก็ขวานให้ตาจอยเนี่ยตะกันเตนักกระสวงกระมงแมงอะก็แปะกระแสงให้นี่ตอนนี้มากับนี่กับเลียละขอไรนะดงมาไม่แดงเขานั่งส่วนไรของคารนาช่วยนะครับวงกระแดงเขาแล้วส่งมาสิดงสามเรานะกระเป๋าเรานะแล้วส่งมาดงสามเราไม่ใช่นี่สรินไม่ต้องได้สรินไม่ต้องกุริตคงข้อละวันตรงได้ไม่แต่ก็ไม่รู้นะอามุทัยกันนี่ดอกเอาว่าแมงก็มาไม่ปุยชนะลงนี่นะแต่ขันมันขันนี่นู่นได้ไงลงว่ามามันสอดแท้ตัวไปสุนตันไกลหรือมาบังคับเตะวังคารนะดงข้อละรับของเขาซุไม่ต้องซีไม่ต้องลงนี่ก็ไว้แต่อามันไกลนะลงนี่ได้นะsana kan panti takane mitai tireng lau da me ko mai tede missionary tu tan to me ka go to me ka tapara thau to me tar ma ga ta me bam kha ziep ka siep hai ga le me thai ta so kai la ko mi tung we hai ka tin si so la ko mi tai ziep harna chone mai to ne mai ka hat ne mai tung thiet riek thai 저거 먹으라도 안 해도 호도를 또 짜스고 해. 호도를 on your mark, get set, go. 힘을 뚫니? 티비시야 주와, 루와, 또 하고. 루는 그날 당연히 살론 호. 미셔너리 루는 그날. 헤이, 아니 그 후롱 자 타이니. 루는 그날 당thân 왜 당법디스타 떨라리 니데. 니. Betel raza, kau hulung nak kenaya, aku alih daru nak serok kami doi. Akhir mantong kesengang dah. Rawong tu kesengang tu nak sengkan dia lawan mana. Hallelujah, thank you tu apa? Pianing Thai, sendai nam zuan tung bati cahai, kau hulung pian Thai, pakai hina dia lawan Thai, keseng tu mana rawong tu. Rawong tu, ziapazu siap bata, ziapazu naik ta, hei siap nuna na, azu siap bata mana bawa tu minta tak mai jawab mai, kemai na, tahu mai, keseng terang mai, keseng mana ni una deh, diken boat meeting kau, selalu mana ni, pasal batung Thai keding na, missionary tamru tu tang thoi, ban hiu pro.
ก็ถอยท่อแต่เธอแซงเพียงเขาดิวแต่ตัวเฮเลนะให้สู้หัวน้อขอสู้เขามึงดิวประบามก็ดิวของดิวไม่นี่ตีเราแต่บักเสดิวเทเลนันดิวตระบุญายบุตรของมาโกระเราไรกันบุษรกของให้ก็เสียดิวมากันเนี่ยดิวนี่ดิวมันนี่ทว่าบุษรกตั้งเราบ้างนังไก่แต่นังว่าสุดเลยเขาเรื่องมาใครผมเลยไม่นอนนี่เรียนรอนะนังนี่นู่นหังสุราเขาตายที่ชอลาระเต็มตัวกันดิวปักขังนี่ทำมาเด้งขังนี่ทำมาป้าเราตะขังนี่รับมาวงตะขังนี่รับมามันใช่นะสุดที่ไม่ตัวเราวงต้องลัดเดินนี่ไม่เนี่ยตูนจางก็กว่าก็คนน่าจะไปจะคนเนี่ยนะลำลองระแทกตาละระนี่ส่งเขานั่นหนุ่มสุดได้ตัวละระเต็มนี่พอให้ก็ไม่ต้องมิสนารีนั่นละเขาก็นี่มิกด้วยกันนะที่ว่าจะไม่พาสต้าเลยนั่งเนี่ยนู่นต้องก็ไม่ต้องสุราวันน่ะก็ไม่ให้ตัวไม่พอเลยให้ยาสาวสิแยกกี่ตัวขันน่ะรำเลยไงฮักตรงเดียมิสนารีสปังเรนรอไม่ตรงปรีเขาเราละไม่ไม่ลงหนึ่งบักเลยข้าพูดทุกคนชอบเด่นเนี่ยอะไรไม่ต้องผมเล่นให้เรนรอมาให้นะแท็กขัดจุกนี่มันกลายเป็นที่เท่นั่งนี่สาวของสุดท้ายตัวนะงอยนั่งนี่เราก็ชอบตัวเป็นเห็นนะเดาหลอกกันให้ตัวเดาหลอกไม่เกี่ยวเดาหลอกตามตัวให้ตรงสารสายมิชนารีกับฐานขาริกรูดสุดนั้นก็บอกว่าข้าให้ดิวดักของสมบัติตัวเนี่ยอังลังมังเอาส่วนสิดิวเราก็ไม่ปูตายมากลัวงามังอ่ะตอนก็ละห้องนี่ก็ฐานขาดก็บอกว่าคนดิวดักของสมบัติเนี่ยให้ดูเราหิมสุกจัดมังเอานะสิให้ดูกระเซ็งข้างนั้นเรามังเอาแต่ไม่ใช่แต่เราก็ไม่ต้องเทียบเรามั่งไม่เราเนี่ยนะส่วนมั่งไม่เทียบสักวันต่อไอ้ให้มิชนารีอะไรตัวไม่ต้องลงกวดแต่แม่กันเลยก็เซ็งไงแต่ลอยแต่การนี้มีต้องจัดสังสารกันเลยมาไงแต่ลอยแต่ก็จะต้องมีเซ็งแต่ละเราว่าแต่ที่เปลี่ยนเราเนี่ยมีตัวส่วนนี่แม่ก็ถ่ายนี่ถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายอีกตอนนั้นก็เซ็งไงรวยเขารวยใจอเมริกาเขาจะให้ก็ไม่ให้ไอ้ให้มิชนารีข้าได้เราว่าเนี่ยอัตนดิวเราต้องเท Great Commission ฮะอัตตอนบางครั้งก็พอเราตรงไหนไอ้อารมณ์นี้ท่านนะเขาน้ำไม่ไหวติดปันนะตอนนี้ต้องไม่ต้องสุนให้ไม่มาเที่ยวนักนายที่ไม่ท้อติดปัดไม่เข้าให้อเมริกาเราเนี่ยท็อปnumber 1เลยอันนี้เขาติดปัดไม่ให้แน่ให้ก็ไม่แต่ให้นักเล่นก็จัดแล้วนะสักช่างเอาก็ได้ต้องจัดขันอะไรสิเนี่ยมิชนารินดิวป้าไม่ให้ภายในภายทุ่งดาวสีตั้งเด้จัดผมเลยขันอะไรก็เซ็งสุดเนาะอันนี้ American Baptist Churches USA ให้ Churches แต่ให้สิงสุยเห็นอะไรผมเล็งสิงสุยดาวเห็นอะไรไม่เข้าให้อันนี้เรานั่นดิวเราไม่ต้องมิชนารีเซ็งให้พายทบนั้นสุยนับปังุพายทบนั้นสุยนับปังุก็โกยเขาก็คนสนะอันนี้มันดิวเว้ยมินดิวไม่หายมาปุงพอนะกันอยู่ข้างกลางนายรับไม่ได้มาปุงพอนะตีเราตรงเดียแต่อินเดียเขานับผู้ขนาดก็คนขนาดกันอยู่ข้างตีเราว่าไม่ต้องบาเซตเอ็ก็ไม่ได้บูเขาตุ้มไม่หายแต่อันนี้ต้องดิชีเราตุ้มไม่ต้องเชียนจูก็ต้องเปสเกลแต่สำหรับมาตีเดฮอริขัดตีปนิดเดก็ให้แซมรับมวยนตีปนิดเดกันเอากันเอาแต่เจ้าเส้นทางดิวรับไหมดิชีไอ้ชาเห็นตัวรับไหมดิชีเราหน้าตัวไม่ต้องเปสเกลให้มิชนารีหานี่ตีบันเดนเท่าไม่ให้ติ้งกุมปะได้ทั้งนี้ติ้งกุมปะได้ให้โอเคkemarin tapi mami hukum kemarin na Charles ruan tani teh ruan talana atas sponsor selalu bendai jauh tu nak kemak tani teh ani ABC runa endorse lop ne ta tho
ให้ก็ไม่พูดตาเป็นเท่ก็ไม่หนุ่ยต้องกระคำแล้วนะเราของเราส่วนไม่ผมเลี้ยงเราส่วนมีแต่นั่งนี่ข้อเราเตี้ยวตัวไม่ต้องหายอันนี้เราสอบเป็นเท่สิทธิครับให้ก็มากันนี่ให้ตาละโค้งนั้นถึงกุมประได้ทางดิวไม่ต้องเสียนหากเปียวนที่นี่ตัวแต่ถึงกุมขลงข้าววงตามาสั่นดิวตัวมั้ยก็นี่ทางดิวไม่ต้องเสียนให้วงตามาสั่นแล้วพวกเขาเต้นดิวตัวมั้ยก็นี่ตรงก็แค่นั้นไม่ก็แต่ตัวข้อขี้วงตาที่นี่ตัวรับตัวคนนั้นก็นี่ที่ให้ดิวตรงไหนดิวนั้นถึงกุมประได้ฟิลเขาตอนไปนี่ตอนตั้งครับวงได้ประเทศไทยก็ไอ้เขาวงนั้นก็ได้ตรงรีพอร์ตที่ตรงนี้รีพอร์ตที่แล้วนะก็ได้ตรงลูกไว้ละก็ได้สาวได้แล้วนะใช้ก็ไม่นั่งนี่สุราตรงนี้ได้ใช้ก็นี่นั่งนู่นตรงนี้ได้ตัวตรงสุดตรงนี้ก็มาถึงกุมประได้วงนั้นไม่ครั้งนี้ขอได้ประเดี๋ยวให้ก็มาถึงกุมประได้ตั้งกายวงอ่ะถึงกุมขับมาฟันเรย์สุดแล้วนะก็มาตาอะไรเท่อันนี้ฮะให้เขาได้มาปุ่งพอนะสมบัติเขาถูกนุ่งของสุราถูกได้เราของเราติ้งคนนี้เสียนตอนคนนี้วันแสดูเสียนตอนมันจะนุ่งให้ตอนนั้นตอนเขาเราเสียงเขาลุ่มโซ่นะก็มามิชันตรงตอนนี้เฟลสุดตอนนี้ตอนตั้งเอามาเอาหมุนนั่นบน businessman สุดนั้นแต่ดับไก่นี่หน่อยเดียวก็เลยมิชดาริยาก็จะเขาจะได้ตัวบุคคลสวยต่อผมเลี้ยงครัวผมเลยไม่นอนเลยนะมิชนารีขัดเตะตั้งอามิสเน่ติปัตนี่สภาพแล้วก็มีทุกสลายเดลักอัลลาตายเก็บชนี่ตัวไม่ต้องลัดเด้งให้นายนะสุขังไม่ไทยอันขับไม่กันเขาสลานี่ไม่ต้องไม่ให้มิชนารีอินเดียไม่กันเขาผมเลยนะแต่ตั้งอามังไม่เจ้าตั้งอามังไม่ผมเลยตัวไม่แม่ไม่บ้ามเราจะทายมั่งบางเขามันใช้กุนุนี่กุนุมันเนี่ยก้งไม่บางเขามิชนารีอันนี้ดีเว้ยให้ก็มากระดิ่งที่ให้ดิวไม่กันเขาการเสียทุเหตุต่อไปได้ก็จะบุกขาดได้ไงบุญในบำเรานะชาวเรานี่ไม่ต้องรอว่าต้องลันทันไม่รับกับชาวเราดูรับดูรูปเรารับจันฮิกุรับบ่อยตุนตะรับให้ก็ตะกอยหันก็ตะรับสุดท้ายแต่พอผมอยากเขาอะไรนั่นก็เนี่ยไม่รักประดาไม่นั่นหรอตัวไปก่อนนี่ฮะดงนั่นนี่ก็สร้างนั่นนี่ตัวไปก่อนนี่ฮะตั้งฮะถ่ายดำค่ะกลางก็ต้องพรมเลงก็ไม่นี่แม่ค่ะมิชนารีปูรอายแต่ถ้าก็ได้นั่งมิชพรมเลงเขาก็เชื่อเราต้องอันนี้ต้องไอ้แต่นี่สุดดำค่ะดูลมนูบิวดีเราจันฮิกูบิวแต่ดีเรานั่นนูเฮ้แต่เดี๋ยวบางทุกคนนั่นตัวฮัลโหลคนนั้นเห็นไหมตัวบุกคนนั้นไงคนที่มีตัวเขียนตัวมาใจเราต้องมีนี่แม่ก็แค่เบานี่แม่เราตัวกันนี่เขาทายเราไม่ตัวมีตัวทิ้งแต่ก็เรามีตัวเทียบแต่นั่นดีแท้ให้คนที่มีตัวร้องยิสุคริสต์เขาตัวเราแท้นั่นดูรูปตังกันนี่จันฮิกูเราได้แล้วก็มาทายมีเขาตะกังงานทิ้งแต่ต้องกระโดดได้บ้างนี่นายจริงเห็นได้ไปนะครับอันนี้ผมเลยไม่นอนนั่นผมเลยไม่กลัวเลยนะมิชชั่นมายน์เด็ดสมัครนะทุกไม่เขาเราก็ตีมังอ่ะให้ก็มังไงตรงไหนก็มาข้างกับสลานี่ตัวไปตัวมิชชันนารีปังให้เท่าไรเขายุโรป UK US อันนี้สลายกันเถอะฮันตร์วงไงไม่ได้บาร์มาเขาจัดสรรสวยอุครนเขาปีเตอร์กรูนักเลงเขาเอาไม่ต้องเขา Reverend Dr. Clark ไม่ต้อง Reverend Dr. Clark ให้อินเดียเขาปาลนะ1970เขานักไม่ได้เอาไม่ต้องอาริวไรเลี้ยงไทยอาริวเลยนะ1871 Christmas เขาวันสกิลตา convert ที่สุดแล้วนะดูรูปแล้วนะจ้าสไรเลี้ยงไม่เท่ตัวนะนักไม่ต้องจัดปังเขาเอาไม่รู้นะวันสกิลคริสเตียนสุพรรณจ้าเสนีไรเลี้ยงไม่ใช่นะเลี้ยงเราก็ไม่ได้
1871เขาแท้ไม่ก็มาตรงดร.คลาร์กให้เท่าโซ่ตัวนั้นเจ้าวุฒิแกไอรอนเต้าไฮตอนนั้นว่าไมอามีบัพติสต์เชิร์ชตัวพาสเตอร์สลับมีผู้ไทยก็มาใน1867 1868 no 1868 69เขาอันนี้ตรงเชิร์ชเขาถึงกรมกันในบัมเรานะ70กรมไทยก็มาให้ printing ก็ไม่ได้Christian education เขาถึงกรมขัด training เราแล้วนะอินเดียไปแล้วนะ missionary สุนะเอาไม่นนเขาสันโดษไรเลียงอ่ะเอาไม่คนนั้นมาทั้งไก่นะไม่บ้องก็มาสว่างแล้วนะมาทั้งให้นักไม่ก็ให้คริสเตียนก็นักตรงไงไม่พูดแต่ Reverend Dr. Clark ให้อันนี้ Miami Baptist Church ตรง Pastor สุวรรณควรไทยถึงกรมพาคณะริงูนับปังุตังตรงไหนเราเนี่ยเลี้ยงเราก็มีตรงไทยก็บุญแทนนักไทยนะทำไมตัวเฮาได้มาแค่ไทยได้มาแค่ไทยกันก็ต่างทั้งก็ไม่ไทยก็ไม่ต่างทั้งถึงกรมพาคณะริงูนับปังุตังนั่งเตาได้ส่งลงเรือนักผ่านเล่นนะแต่ให้กระตุ้งซาร์สกระตุ้งตอนแต่ตอนสุกนะตอนบำตรงไงนี่ให้ไอ้ไทยมาบางคนเนี่ยตรงผมเลี้ยงมีนั่นนี่ไทยมาบางคนเนี่ยกิเจ้าไก่นะ church history ให้เจ้าไก่ตะกี้ให้กลุ่มบางคนไทยสเรนไม่ตรงเราวงให้สเรนสั่งตรงใดเฮียไอ้ชอบกระตุกมันนี่ชอบเทพไม่ตัวตรงสักทีสุนัขสุบังไก่คงเด้แกใช้ให้วิธีมิชชั่นตรงตอนลำเขารบไม่เท่าไรนะที่นิ่งเตาเราตรงเด้ไอ้ให้ไม่ต้องเชิญใช้ติงกงพาคณะริกตัสัตนัสนัยดังแท้ไม่มีแบบที่เชิญโลกสปอร์ตฮะพาคณะริกตัสัตนัสนัยเขาไม่พูดไม่ชิ้นเลยนะพาสเตอร์สวงกันแน่ไอ้เลยนะไรเลี้ยงไม่สนะไม่พูดไม่รักมากมายไรเลี้ยงไม่สนะสุดเต่าตรงแท้สุบังตรงแท้ติงกงรุ่นกระทบดังแท้รุ่นประดัยมีตาดำบะไม่ให้สเรนไม่ร้องเจ้าเจียนป่านนี้ไม่ต้องสักขีให้ก็คนก็โกยเข้าสู้แล้วนะไม่ต้องสักขีให้ผมตอนนายก็ไม่ต้องสักขีให้อมองคนน่ะชอบไปไม่ต้องกิ้งนีตินะชาวเกาหลีเขาเก่าอธิให้กับบัมญี่ปุ่นเขาใช้ล้วนไอ้วุฒิไม่ให้แต่ให้ก็สุบไม่ให้ก็เลยโทษมกจงแทงอาตันดิวเราตรงเดย์ RBCC ตรงคุมงานลอยได้ทอนักเล่นมกจงแห่งตาลนะ official visit ของสุนัขสุวรรณไทยนนก็ไม่ต้องมาเลี้ยงเราไม่ต้องจ่ายใส่แต่ก็สิเจ้าเจ้าเลยนะรีพอร์ตสู่เดเราตัวตรงเดย์ที่เกี่ยวเอาวงไทยมาแค่กับไปไทยมาแค่กันเนี่ยนะอันนี้ตรงคุมงานปัสสาวะนายไทยให้ตัวทุนังเขาเราทอดตัวนะชอบปุ่นนะไม่ตะเกนเซลส์เราดูนะใช้นั่งนี่หัวเขาดิ่งมังตรงเองทุกละเลยอะไรนะ ABC USA เขาสาแท้ให้ทุนทกแท้ไม่ตรงนักเล่นตรงทริปทุนไหนคารนี้สุดบังหนุ่มหนึ่งเจ้าทุกท่านก็นี่นี้แบบต่อเรานะก้มเรานะใช้ล้วนให้เข้าวงเด็กตรงไทยเจมินงก็อะไรอันนี้เราก็ไม่ถูกฮะอมานนักมะเขติงกุมพาขัดภายในตะกันอันนี้กินเขาเห่ามาบางครั้งนี่หนูก็ทายนี่ทายมานี่ทายมาบางครั้งนี่หนูแนนซี่จอนส์เรามันใช้ให้ดูการเราก็ได้เราหวงปุ่มแมงเราหวงบ้องเขาจะเราก็ได้แต่ก็ไม่ไปทายนี่ทายมานี่ทายมาค่ะทายมาบางครั้งเดียวเรเวอเรนต์กลางนี่ทายมาได้ช่วงหลงก็มันหลงงมได้แต่เนี้ยทายมาไม่แต่ทายนี่ทายมานี่ทายว่ากระทุนเรากันจะอมานต้องมาเกยตัวไปตัวทายเราเข้าตัวอะไรไอ้เรานางเรานักกระทุกแล้วนะเราก็ไม่ตายช่วยมาในคารมันนะข้าต้องตะกุนข้าเขาต้องตะกุนข้าต้องก็ทายบางปฏิได้เราหวงซันคนละกระทุกแล้วนี่เสียลิงเราก็ไม่ได้ตัวก็ทายปฏิได้ตัวไม่ได้ลุ่มไม่ละกระแสนะต้านให้ต้านก็เท่าตัวไม่ได้ชาวเหล่านี้ชาวก็ไม่ก็มา
เขาบอกดูแทงอันนี้มิชนารีนดีเว้ยแต่ทุกกลายไม่ต้องมีหายกระดอยชนะร้องเขาหายดูมีตัวโซดารีคนนี้แต่แม่ลงตามของมิชชันเอเวนเจลิสดิวของกักเกน่าบอมไทยเฮ้ยแต่ตัวบุษสุดนะนางไอร์เฟลสุดเด็ดนางไอให้มิชนารีขารตุนะก็ขันติมังะขณะนี้ตรงตานให้ตอนปฏิมังะก้อยลงเขาหายคริสเตียนไม่ต้องก้อยลงไทยตัวรอแต่ถอยมาไม่ต้องรังของสุขเสียสี่ไทยapa megang khat arami tong nam khat si thai mang puta kamik duam la nak helicopter ho phung he zago he man sai go ita ariu ta zago khok khat khok nai dau ruan nak wanga mi hai tu pi ko meram cho cho tu ta he la ro ta thai mang meram da ta ra bung de ani there za bo ta ta dùng mình tôi can ta là dùng này hết coi thôi rồi hôm sau xem vào cái Christian số phật thay tụi mình sam năng niệm xuống mông su giảm mà tôi cũng suy tâm rung văn thế Christian số phật giảm mà tôi bây giờ thế nào anh ấy luôn rồi anh ấy thiệt rồi Christian là khát chuna tôi qua gọi naรอแต่ถอยมั่งไม่ปูตารอแต่ถอยมั่งไม่หลับชอรอแต่ถอยมั่งไม่ติวใครเรียกคนนั้นก็สู้บักกี้หล่อตีเราจะนุ่งปนิดาก็หันงงตั้งเราบุญงเราเนี่ยซ่าตัวลงพังมังอ่ะนุ่งมังห้าวบุษโรคเราเนี่ยตัวลงพังมังมาเฮลิคอปเตอร์สังวงแล้วตีเราปนี่สังวงฮะโอ้ซ่าอันไหนตรงนั้นเขาเสียเขาตีเราต้องพูดเขาพูดตูซะเลยน้ำมูให้แล้วไงนั่งรับแต่ดีบุเอาเด้มีน้ำตัวน่ะเซนจะไม่สุภาพเดี๋ยวตัวมันคริสเตียนสุภาพนี่เป็นยังไงนะนั่งใครเรียกเขาว่านั่งลาซอเขาว่านั่งเทียเขาว่าทำคริสเตียนสุนีมันเป็นยังไงนะNggak minum oleh, kau banggai minum oleh, kalau apa lah kau, migrap lah kau, rawang tong lad hai, rawang tong tian hai, tu gula nak, ane hai, hu thang tagul kau, rawang lah kau salah kan ni. Ari mi tian tong tian akhabam mi goi thon dab dal khe tari dal khe ro hong tong la thai thuk ngalona ka thai la na ka sun tu bi cho a missionary khachna ro na khachna kon pa mi no khachna tholang me bu khachna ro hong tong ngang bum tan nai me bu poi khachna ai tu bi ko ba ta ni chau tu bi ta thai ni dai khonai thế sop na khang kinh à kinh gọi kinh gì ấy sai rồi sai mãi nỉ sai rồi đuổi từ nó gọi mãi hếtเขาตัวนั้นเขาเจริญนะตอนเราบุรีคงรู้นัสนัยแทบมองไอ้เพลนตรงประเดี๋ยวเดลีคนนั้นอิมพาลก็เว้ยนักการะนะคงสุดนับประได้เพลนเขาตรงอภัยสิแล้วปุ้งอ้ำตรงนี้อากอยก็คนเขาทานแต่สักทีZien mi jangan rapatong May taturok hasro ma Rong Yesus Kristus zak akhang lo kanay Renro akhang lo kanay Cross Hedin rin pita korona puang kanay Sang pirun rin lo kanay Cross ko Zupirun Thailand Ring Hin lo kanay Nang hang akhang Khap may lasan nakasalaw Amai sulawau, ai nang niu kembam kesiap tak kami thai thang, abaan akuan apai, suna, atau missionary suna, ala diuta minun suna,
อาตงไกซ้ำนั่งนิวเราตามไม่ได้นั่งนิวขังนะคะเราไม่รับมืออาบางกันนี่ไม่บุแมงไทยนี่บางกันไม่บุแมงไทยกาลาวานางไอช่วยเฮมให้จูพังละนะกะเลี้ยงดวงนี่เองนะสาวไอใจอยากมาใช้มือนะสาวว่าไม่ไอบามไทยดิวเราเท่าไอตานี่ไทยไอสาวนี่ไทยไอตานี่ไทยอาผม อดูเขาน้ำก้อยอดีบัดปิ้วเหล่าเท่าสอดีได้จ้ะเราเรียนเรียนนะแก่ป่ะแม่ไม่ว่าจะปีนผมกันก็รอนะกันลงนึงก็ทำเขาไม่รอนะไม่สนเก่งเขาเราเนี่ยนักข่าวเราไม่ควรให้สวยเท่าเราเลยไอ้การปัดนี่นอลิงสนะทุกเราไม่พังไม่ปุยผู้ขัดสนะนักตวงปุ่มตันนิ่งติงลาเต่านะปันตีกระฐานคริสตาเขาลุกไม่สนะนักตวงเสียมรอยตรงตานเกี่ยวไอใส่ครนาเขาน้อยไม่คำที่ปนาที่เราไม่ตรงเราปลุกเขาไอตอนนี้เทจะมีตรงส่วนไหนไทยเราหวังเขาห้อยในโทห้อยในโทระวังใช้ครนากละมีปันตีลงนี้ไทยแต่พิวเราเท่าจะมีตรงส่วนไหนนั่งเขาน้อยบางคนในไทยไอ้ก็มีตอนวันนี้มาเองบุ้มแม่เรื่องนักติวลำพังทั้งนี้บอลใจแถวเราเท่าเราหวังเลยใช้ครแต่พิวเราเท่าตัวมีส่วนให้ไปเลยตัวนั่งนี่บอลใจแถวเท่าเราเจ้าหน้าบ้านมันใช้คัดที่เฮามาเลยก็เราไปเป่าบางกันเดียวแล้วเทียมท่ากันเดียวโอซอบางกันเดียวออฟฟิศบางกันเดียวเท่าบางกันเดียวใช้ลงในกระถันเราเรส่วนกระถันที่เรานะเราหวังไอ้เกี่ยวนังเสียมโรยส่วนในไทยด้วยไทยทงกุไทยทงกุไทยกติกาหิมได้นะบ้านนี่ผู้เราหวังนังจันหิมได้ไม่สุกันเดียวทงกุเวเพราะว่าไม่อันนี้ตรงการป้ามีตรงไงก็เขาคนนั้นนั่งเลยนะสอนดวงละเว้สวนดวงละเว้ดงดวงละเว้เก่งดวงละเว้อันนี้เลยตัวนั้นบัมสัมละเว้นั่งเจ้าเจนอาจุเว้ก็ตักกังอันแม่ทุ่งกูเว้ใช้สิมังก็หาให้นั่งเลยนะอันนี้ที่ให้กระสุละเว้นั่งเลยนะขัดสมินุนที่ให้นั่งตรงเซมรอยตรงตานข้างแก้วปลาเว้ทนกูเว้และพวกนี้ที่เราเว้อันนี้ด่วนนี้ที่เราได้ก็การไงแทงอันนี้ถอยมั้งอ่ะพวกมาอันนี้ขัดแล้วขัดตัวมีทุกแป๊บไม่รณะแป๊บไม่ขัดตะสักคงก็ไม่ได้อันนี้รณะที่เพียงครั้งนั่งแต่เจ้าซ้ำแล้วนะสุดเราก็มีตรงคุยกวยตะโกเราแล้วนะพวกมาใส่เธอเนียบไกลนะอันนี้เมฆรักไปแล้วนะนั่งโคนเก่งอ่ะนั่งรนิ่งในเขานั่งรนั่งดิวเราไม่ต้องแล้วพวกเขาอันนี้เขาน้อยไม่สั่งปนตอนนี้เทตัวน่ะดึงเราบำไงไม่กระทุยแล้วเขาสักบีสบายไม่ต้องซื้อเฮียไม่ติดไกลเราพุทธาปันติกฐานช่วยยำกฐานพงละนะอันนี้ต้องกันดีให้นี่ก็ลอยไหมพงวงนึงไอ้ตรงเอเจนต์อันนี้ว่าขัดติสุรพุทธาตัวน่ะบ้านใจเท่าบางไงไม่
นั่งกวยนะถ้ากระดอยสนาขัดก็ขัดนะบังไงไม่นั่งกวยนะแต่นี่นำบอลเขานั่งเจ้าเจียนกวนเขาเสียเราต้องไทยจีสุจังครอยอาเมนไปนะข้างทนกูฮักเทนิวตัวงสปีกเกอร์ซัมดินเปาก็ไม่เลยนะบุแมงขั้วไม่ตักไม่เย่ตัวมีตรงลัดปีบังเขาอารามมีขังไก่เดียงมีตัวงนิวไม่กวางเรานะบ้ามีกระกวยนะขังนิวบุแมงขั้วไม่ตัวงล้วนเขาไม่กวยนะตอนหนูรับเราไม่ตัวงล้วนเขาดินซุยนะดินเราก็ไม่กระบอนทุกงะดินที่ยังเสียงดินเราก็ไม่ขรุคนนี้เราหวังต้องสวยยำไงนั่นแหละเต่ามีสุกันนี่ท้อมานิวกิ่งเรานะบ้ามีไว้เห็นนี่ซาตานไม่รับมึงอ่ะนิวต้องปันตีเขาปูแมงคว่ำไม่เขาทั้งเขาตะไคร้ตับนี้ลู่ลวนอะไรใหม่กิโรกราฟีสอนนี่ใหม่เส้นได้นำจวนปุยตะแมงลงเฮดควอเตอร์สก็นิวไว้หรือน่าแต่ไว้กันให้ก็มากองเราเล่าขังตีเล่าไปตรงแท้ฮัลโหลเต๋อแลมนี่ไม่รู้ให้นี่เจียมไม่ตาไรกันไม่ปาวนิ่งทงลิปูกระจันเรามาสอบกันเขาไงงามลงเผาไม่เวนักกัมโพสเราไม่รู้เว้กัตนิ่งเตามิสุนามีตัวรู้ให้ผู้สมัยนำจวนเจงได้ผู้สมินนรินาแลมหลบนิเทมีรู้ให้ไทม์นนกเรนากระบำเขาดิ่งทะเลนะส่วนดวงออกที่ข้างก็มาให้ใจหนุติไทยเราไม่ต้องไงก็มันแต่ว่าก็นิวตายอมมีดาเขาอันนิวหวังนี่มีปุยนุนตัวลำอคัดกันไงนะไอ้ฮัลโหลนี่ลำทุกอันนิวแต่ว่าให้รู้ส่วนมีปังให้อารมนำส่วนใหม่กิตาเซ็กซิวข้างด้วยตัวน่ะไว้ในนะว่างมีตัวลำนี่ก็เต้นนะคะไอ้สลอมไงตัวท่านเป็นลงอยู่หมดนี่ให้ข้างด้วยตัวน่ะอันนี้ว่าสเปเชียลปรายนี่กระดาเขามาลากว่ามีตัวเท่ให้เขามาลากว่ามีตัวเซลเซียนแต่ใส่ทอละเต้านะใส่ด้วยมีตัวข้าวมีตัวติงมีอันนี้ข้างกันตีเราไว้มีลงเขาเราหวงเป็นเสียเรามีตาไอ้นี่สะเต้าเราดับมันก็จะท่านลงอยู่เสียงมันนี่มีตัวไงกันนี่ตาหน้ามันไหมอันนี้เราหัวในว่างไม่ตะกุบมาหัวในว่างก็โซ่ไกลงั้นสักขนาดเด็กกิโตสัมมันอะกันให้เส้นไปเสียงเราชาลนี่ตุ่มตัวอันนี้หัวในว่างมีฮะที่กลมสวยนะปังหูตั้งเทซิลเวอร์จูบิลีให้อันนี้ให้ตั้งเทก็มาซิลเวอร์จูบิลีนี่สุดเต่ากันเทสุดเหล่าเทอันนี้ให้ได้นะสุดตะมังเทเท่านั้นไงนะกัดปลาเรานะหัวในพ่อไม่กระไปกันรูปบูทุกนิ้วตวงปฏิให้ตะไคกันแท้ก็ไม่ที่กินมีแต่ต้นมังอันนี้ให้ก็มาอันนี้ตัดก็ไม่นนตวงไพ่แอมสวยเลยนะหัวในนะบ้าไม่ปุยนิ้มปังแต่ว่าดิ่งว่ามีให้กันได้ร้านนี้ปุยนนทุกวังตะมังแท้ให้นนตวงไข่แก้มสวยเลยนะแต่ว่าให้คงดิ่งมันปุยนนให้สง่ำสวยงามกะลำก้อยนะเขาอันนี้ให้ก็มากันนี่เลยนะปมตันนี่นายเทสาวคนนี้สง่ำเทชวนคนนี้สง่ำเทตานคนนี้ตางำเทตัดเขาคนนี้ตางำเทก็มาไปนะคะไก่ฮักมีปุยแล้วนะวงอ่ะซอกไปแจงก็เลยอันนี้ให้ก็มีนี่ปัดงำตรงเทนี่หัวในเท่าไรก็ต้องให้ก็มีลุ้นนี่เขาปุ่งไงแต่อันนี้ลุ้นนี่คนไหนมาคนนี้ก็มาอันนี้ให้ซิลเวอร์จูบิลีให้เนี่ยสุดมังเทอันนี้เรื่องไม่ลงเอาก็ไม่แต่ก็มากลับไม่เขาอันนี้ตรงจูบิลีให้2024 October 30น้องตาอันนี้ติงมิกซ์ตะไคร้เทวังก็จะเอาล้อมก็ทุกทายหงเงมีเหตุวังตรงเสียเน่อันนี้เลี้ยงขึ้นรำไง
เราคงได้ให้ดีเจียนะใจเราไม่ต้องทนกู้ไม่ต้องละแต่ชาเราแต่เมื่อถ้าไม่ลงอยู่หลังริมเสียงเธอดิ้งไม่ต้องเทก็มาอันนี้ให้ไม่ต้องโปรแกรมให้ได้มังสนิชาเราก็มีคนแต่รำนำจวนเซ็นเตอร์ซัสตรงแกะเขาได้อันนี้ตรงเต้านี่ฮีพังนะข้าเราคนเทคุยแต่ของเราไม่คุยเราเจ้าเราโป้ไปนะอันนี้เลยแต่ก็ไม่ต้องลำให้สาเขาแต่กันเงินไหนกันให้ตัดนะบ้าไม่ไทยเลยนะใครนั่นสาลักเฮมาอันนี้เลยนะแต่ให้เกณฑ์นั้นไม่คุยแต่เราเทอาคารนักขับมิชนักดีเหล่านี้จุ่มโตอันนี้ให้ทิ้งก้มสินะปังงูเซลบาจูบิลีให้ตัวสลาวเทก็ไม่ติเกรวยเทตัวตานดันตรมเทไว้ในไม่จุ่มทุ่มผู้คนนี้นะติไทยตัวน่ะไม่ใช่คนตัวรู้นี่เขาเราวันเลยก็ติ้วเรานะอันนี้ให้เขามาตะไคร่นะบอมปนิเทตะไคร่นะบอมเมอาศัยก้มท่อตะโกนนั้นไม่ก้มท่ออันนี้ไม่ปุยนนกระไปนนนรขังรับมังะจูบิลีก็ต้องไอ้ก็มาแก้วนี่แก้วเราคนตรงเทอลูนนนี่ง่ายมินี่สะบวนนี่วังเรานุ่มมีกล้วยกวงกลมสำเราขังอาศัยตัวแก้วได้แก้วโคตรนะวังเดิมตัวแกลำท่อแต่ให้รับมีขังด้วยตัวน่ะคนไหนว่ามีคู่ให้ซอสเขาตะบีเขาพรักตาหน้าตาปลาเหล่านั้นก็ตายแม่บ้านนี้ไอ้นั่นไอ้เทศนะมาใส่กันเสียลงนี่ก็เราหัวนี่ก็ติ้วเราปนะให้น้องตะนี้แกล้มตัวเทอันนี้เราก็ล้มบ้านมีตัวกันให้ตะบีกลมโบทั้งซาป้อมอันนี้ก็มากล้มบ้านตัวเททั้งซาให้กระตงควงกันให้ควงรูใกล้กันแน่แต่ถ้าก็มาควงเลยนะเราหัวถ้าถึงกูน่ะควงข้าถ้ามาใส่ไว้ตั้งควรนะก็มาเราหวังจะพึ่งกุ้มตังลูกสวเราเทควงรูนักคัดไกลกันแน่แต่อันนี้ก็มาเอเจกอันนี้ตัวตอนให้ก็มาเส้นแถวเราเทก็อันนี้ก็อิ่มเกไอเต็มแต่ก็มาเต้วก็แกน่ามันตัวนี้หับเราเลยนะก็มากันที่มีคางรำก็เทอารมณ์ต้องเซ็กจิวอาสามนักเล่นนับนี่รำเทอินเดียก็คนก็กวยอารมณ์เซ็กจิวกุยฮะแต่ว่าอันนี้ตัวสปีกเกอร์งานนะพรานที่นี่ความตรงเทพรานงานอารามีเหตุต่างๆบนไทยให้คุยกันแต่ใครข้าสุดตอนนี้ตอนสังคมเกย์ก็ไม่ติเกย์ให้ก็ไม่คุยกันอันนี้ตัวเราสวยให้กระแหงได้ปะเข้าก็ล้มไม่รับงานนี้ข้าวไปไม่แค่อันนี้ตัวมาใส่สิ่งเด็กคนนี้ประสิทธิ์สุงามแค่นะอันนี้ให้ก็มาก็ล้มไม่ขอโทษบู้เท่านะแต่งานเนี่ยก็มากระลมมาบ่แม่กระลมนับพำปนิมีขันตักใส่ให้อารามมีตรงเซ็กจิวกวยหรือทนในคัดสนี่อันนี้นำหนาขังอาการดีมีขังวางกระลมเราเนี่ยตัวมีกวยเถอะแทงซาปิติงมิกปุ้มมีหมดตัดในวันตอนเทควงรูใครเข้าเลยนะควงรูนักคัดคนอะไรก็มาอันนี้ตอนให้ก็ล้มมีตอนเนี่ยตอนเท่าเลยนะบรอหูของมันเลยเจอระเบิดตุ่มแต่กกันตัวนี้แกล้มมีตัวไงไม่ใช่หน้ามูล้มตัวแมงอ่ะมีตัวก็ล้มมีตัวโดนไว้ให้วงสีนวงเราโป้ตุ่มแต่มีตัวเลยแกงอะไรสักไอสกุลสลามตัวเท่แต่ตัวกันนี่เลยนะกันกัดปรณสมดาล้มมีตัวไก่มีตัวเทียกแต่อันนี้เรื่องเจียนใหม่แต่สลาคนเท่ไอ้งามลงก็ไม่รู้นะกัมพูชาเรามีแต่กระตันนิ่งเต้ามีชนะอันนี้กระตันทนกูมีตัวกายมีตัวตาเนี่ยแต่เราดราเข้าตัวน่ะแต่คนเด้งอ่ะบางวันตุนเทแต่ตัวคนนี้รู้นะก็การเรามีสุขนี่เท่าอะไรสักไอ้สกุลสลองให้เรื่องเรามีสิ
ไปนะข้างทุนกูเทรำนำจวนไม่ปุยกวยรวยลูกกับบ้ากายไม่กันนี่ลัดกายไม่สเลนสุไม่นิวขังกายเดียกไม่ลัดสะสวนเราก็ไม่กันนิวไว้นะรู้คนนี้เราหวังต้องสวยเฮียมไงนั่นเราเต่าไม่สุกันดีท้อก็มานิวตรงดวนให้สอนมาเข้ารวยวังคนนี้เทแต่ให้มาทั้งเขาตะไก่ตะขอเข้ามากลามคาสนาที่ไทยเราไรนี้นิว offering แต่เราก็ไม่ Passover project ของเราก็มีให้ rupees 55,190 สิ่งริงูนะปุงูภายขาดริกสกิลให้ก็มองตั้งเราเวก็มันแต่ไว้ทุทวนกู้ไม่ลัดซาริงมีฝ่าไม่ pastor ก็ฮอลง Baptisters ก็ไม่รินานี่ตรง pastor รินาทวนกู้เล่าไม่ตรงลัดซาให้ลงลาหลบนี่แท้กับกันที่เราแท้ซิกนี่ไก่สุยสีเหล่าแท้ง่ายเลยไปกันในกองทวงแท้นั่นเองแท้ตะแมงล้องไม่ปีนุนอันแหลมแสงใหม่ได้ไงในตัวไงตัวนัดแห่งนี้คอมเมนต์ตีรันทั้งบำแท้ไปนะครับทุนกูแท้ใส่ตัวติงมีกายใหม่ระวังเลยตีเรานะอันนี้ลงนิ่งเดินร่าใหม่กระตวกไม่ได้ไม่กระกุ้ยนะตาบอกไม่ระวังเลยซุ่มเรานะอันนี้ตัวปาสเวอร์ตรงง่ายให้ง่ายสุยนะง่ายกับเราแท้รับคำนำไม่ตัวกระตวกไม่ตรงแม่แค่แล้วทวนแต่ติงไหนหรือนะอันนี้แต่สุขคำเราปงเทได้ไหมลุงนิงเขาเดินร่ำไม่นายนะอันเดียวกะลุมดันนะบันมีกันเขาเร่งเป่าระวังเลยนะอันเดียวไว้แต่ข้าเรานะอาศัยมีกุบมีตรงกันไงเมละตอนนะบังตรงไทยเดิมแต่ซาโลนี้มาทำมีบัมแทงตองแทงเจ้าพิการเขาติ้งริวราลังดุยบุงหลวงบัมมาไม่ด้วยอารามมีรำเสียดปรับติ้งริวแล้วไม่เฮามารับระวังรำไงสรินรำไงเดิมแต่ซาโลนี้อันเดียวต้องรักสวยให้ระวังสู้เรานะบัมไม่เดิมแต่เนี่ยไม่ไหวนะระวังทุนกูเข้าตัวมีซาโลนี้ง่ายเขาให้ทวนกู้พลาซามีให้มาใส่ไว้ขังกิ่งนิ่งกิ่งจีมีกันเทซาไม่ทุมีตนกันให้ง่ายเลยพี่เทตัวไหมไม่ไหวนะไทยตัวน่ะกิ่งเลี้ยวมีกันเทตัวไหมไอ้นี่ไทยเทก็มามีตนกันให้ซาขังตุไปนั่นไรเทดิเทลส์นะซาเนี่ยตัวนี้ปงขัดดาวปงในดาวมาซาบงหน่อยดิเกไอ้ขังกันดีเราไม่นี่ลิมิตสุหังกันดีเราตัวก็มาไอ้กระตุ้มมันนี่ซาไก่ขังสุบนี่เทซาก็กวยนี่ซาเต่าล้อมมันนี่นายบงหน่อยเทเจเนอเรลส์นะไม่ไหวนะขังก็มาก็ฮิระเราแต่ไม่ไหวนะเปลี่ยนไม่สลบพอตัวนี้มาซาเรานี่ไม่ต้องเทไรเลี้ยงไม่เขาอันนี้ตัวง่ายแรงเท่าเราไม่ให้เดี๋ยวต้อง pass over ต้องจำแรงให้แรงไม่ให้ก็การติ้งแสงนะแรงกว่าเทอันนี้ไว้ให้2019 ทั้งตัวนี้นะ pass over ต้องง่ายให้ง่ายที่เขาตัวไม่ให้แรงกว่าไม่ได้ก็การกระส่วนดัดกระส่วนนั้นนะ21ก็ง่ายครั้งก็เพียเราวังตักมากก็เพียดัดกุมวังตรงไทย24เขาแต่อันนี้ง่ายหนูไทยดิกีอันนี้ครั้งวังตักมั่งไหมมันใส่สุบเซนวังตักมันไม่ได้เป็นจังเครนักมาอันนี้25อาศัยให้ January เขาปันง่ายตัวง่ายตัวนี้มาสลานี้ไม่ต้องไทยใส่ง่ายครั้งวังไม่มาใส่ก็กล้วยให้ดังนี้ครั้งเปลี่ยนมันไม่ได้บางกันไทยวังตักมันไม่ได้บางกันไทยไม่ไหวนะครั้งกะลำตู้ไม่ต้องกันดีให้ติ้งแก้วรำตัวมังอ่ะสวยไม่ได้เห่าปนิเทก็ไม่ตีตรงสวยไม่ได้เห่าปนิเทก็ไม่ตีตรงวังตักมันไม่ได้เรื่องของเห่าปนิเทติงแก้วก็แทงกูปุกเรนะอันนี้ไว้ให้ก็กวยนะ perfect ตัวไม่ได้นายปนิเทถึงซาโลนี้อันนี้สปีกเกอร์สักไม่ได้กุมะติงแก้วก็แทงวงบังดินี่ตัวน่ะอันนี้ก็ขัดแต่เฮาปนิเทตัวน่ะนักขนมตาราเราก็ไม่ได้อันนี้ไม่ก็กวยนะอาศัยให้อารมณ์ให้นานุนก็กวยให้ติงแก้วก็เขาวงอาศัยอยู่แต่งามินุนสุดที่เขาตัวเป็นซาโลนี้ไม่ต้องได้ก็มาใส่กันสันใส่สันกันเสร็จนักว่าปาลนุ่มใส่ได้กันเสร็จปาลนี่เรียกมีเขา Reverend Z พาวไม่ Emeritus Pastor รองไม่ Baptist Churches Council แต่ล้านปลาไม่เกตล้านปลาไม่อันนี้ตัวเท่าเป้าสุนัขตันจุยนะตาลาไม่เนี่ยตัว Pastor ตัวนี้ทวนกูเทยตัวมิสาลนี่ก็ไม่เรนะอันนี้ตัวแต่สวมกายไม่ได้ระวังเขาล้านปลาเทยก็ไม่มีเขาสุนัขอันนี้ตัวSpeakers เหล่านั้นบ้างไหม Reverend Dr. Daiswak Ban ไหม Senior Pastor Miami Baptist Church USA ก็ตอนนี้ทุนกู้ไม่ต้องเททุนกู้เป็นลาสานิเทบ้างแบบ USA ไม่ต้องนับตู้ไม่ต้องไทมิ่งกันนะตากันที่น่ะ
ไม่เป่าบ้ามแขกมันฝนสิทวนกูเว้ยตรงแต่ซาโลนี่มีตรงเท USA มีตอนนี้เน้นดวงมันตรงเทใส่ให้ใส่ตรง USA มีผู้ตุนหลวงละไทยแต่นะไปนะข้างดวงไงก็มานี่เว้ย USA มีผู้ตุนทวนกูเว้ยตรงซาโลนี่มาทางมันข่าวอันเสียนใหม่เดียวตัวงจาสนบใหม่กับขวาลงปานใหม่ IRS Joint Commissioner GST Custom Department of Revenue Ministry of Finance Government of India ก็ตอนนี้ไปนะครับทุนกูไว้ใส่ละทวนหายเดียวคางก็ติวซุยนะก็ติวลมไอไปนะก็เขาเลยนะเลสันไกมิลตาเวก็ไม่ให้ Young and Dynamic Officer อาคาเรย์แต่ไม่สาลอนี่ก็เขาเลยไอเขาเป็น very simple officer and humble officer อาคาเรย์ตัวไหมไอ้ก็มาดวงบ้านมีกันเขาเว้ใส่เจนนักขันในในบ้านมีกันเขาไปนั่นเนี่ยไหมไอ้เจนนักขัดแจ้งต่างมีกันเขาก็ไม่กรีใกล้ไม่เท่ากันนะไอ้ตัวใบเท่าเงาตัวไอ้กันลุนเหรีลงทางบ้านมันสุดท้ายมาตัวแต่แคมกันก็สุเล่าเลยนะมีผู้ให้มีก็มีออฟฟิเซอร์สาปนุมีคุณภาพกับเขานายตัวไหมไอ้ไม่น้องตระกัด identifies เราตัวไงไปนั่นเดียมไป officer guy ไหมอันนี้น่ะนุ่นรำมีน่ะนุ่นปะเขาอักขัดนั่นสุดไหม officer เร่ตัวไหมสาลอนี่มีมาทางเขาเนี่ยไปใกล้น่ะพอได้ขังกับไม่นะก็ติวสินะก็ติวลมกันจนกูไว้ก็บัมดูทั้งด้วยเดลีทั้งด้วยมีขังก็รวยตัวนะนางปาเลานี่เท่ตัวนะปาเลามาขัดจนกูไว้รำคัดสินะเนี่ยคอมมิตี้จะทั้งติลมแค่จนกูไทยตัวมินาตันดิเท่ตัวสาลอนี่มาทางได้เขา Reverend Father กลางำ Timothy Gang ไหม SDV Dean and Professor Sacred Heart Theological College มาลายซิลองเจ้าไม่ได้ต้อง Father นั่งตัดได้ทุนกูเว้ก็ไม่นี่นิวขังรวยตัวนะซิลองทางเลยนะกระตวงตันสิทธิ์ไม่อาจุแต่กันเราเลยนะไม่ต้องโปรแกรมที่ให้ที่นำมาปุ่งพาเรารับนินได้ตัวนะแต่หวังตั้งนะแต่หวังเราหมดทุนกูไม่ต้องเท่ตุ่มสารนี่ไม่ต้องเท่นอกแก้วดันนุ่งบัมต้องขวัญนี่แต่ตัวนอกไอ้ไม่พังเต้าตัวนะสารนี่ต้องเท่ดิเกเราหวังต้องเซมรวยตานขังรวยตัวนะไอ้นอกแก้วละเข่เราหวังต้องเซมรวยสุกนี่เท่ตัวนะดิ่งบ้าไม่ผูกขาดเท่ดังตรงปันที่คนนี้เราหวังเลยนะไกรันไม่ตรงกระแทกแก้รันไม่ขอวันกุลาไม่สุกนี่ว่าตัวแต่สารนี่เท่มาทั้งเลยเขารำนำส่วนใหม่ก็กล้วยนัดทุนกูเทจังใดไปก็หัวลวงไปรำลาล้วงบำไงแสงมีไปปะไตเลยนะไม่ต้องง่ายแต่ไปนะสปอร์ตสละเว้อันนี้ไปเขาก็เลี้ยงกันไหนก็ถูกมาปรีละตัดดีกันเขาง่ายสุดนะง่ายเขาตัวไม่แท้อันนี้ให้ลงนิ่งเทียมหักนะไม่ต้องง่ายให้ง่ายแน่ตัวนักเสียบเราตัวง่ายดิเกไปเขาว่ามันนะเขาตัววิ่งก็มันนั่นเลยลงนิ่งเทียมมาซ้ออันนี้ง่ายง่ายสุดนะง่ายนี่แน่อันลูกเว้ยอาสามมันนี่พูดนักเล่นมีบ้างเว้ยก็ไปกูง่ายๆนี่เด้ทำไมไปกูบ้ามีนุ่นเว้ยนี่ตัวเพรสเซอร์ตีรันลบจังก็อาศัยอัลลุเว้ยซิกไซมีก็เว้ยแป้งก็แสงตันเว้ยแต่แก้วซุยนะแก้วของเรานะง่ายเด้อตัวง่ายอันนี้เว้ยลุงนิ่งเทียมหักกับบ้องตัวง่ายดิมีตรงไปเว้ยนะนายไม่หวดไม่กูเว้ยให้ทิ้งเท้าท้ายมึงเอ้ลานี่กำล้อนังนิ่วนิ่งสุดล้อนายนะดิโชนังนิ่วตัวงเทตันออเดอร์ไตจับจานที่เรานะไงนี่ไม่รวมนี่ไม่ดาวนี่ไม่ก็กล้วยให้อันนี้ละจุยน่ารักนะอาศัยมีตรงโฮลให้ตาละบ้าไม่ก็ทิ้งก็เต้าให้มาเกก็เกนายไม่เต้าสวมเต้าได้ไม่ได้ละบ้าไม่ได้รำกูหัวลวงไม่รำกูละปัดตรงไงมีก็ไม่นี่นายดำแค่นายบ้าเท่อันนี้ตรงเท่ตรงลานะใส่ให้ด้านเท่าตรงเท่ตรงที่ซาโลนี่นำปัดได้ไม่เจอร์แมนauthority ไปไว้แต่ตรงกูเท่นั่งนิ้วตรงเสียนด้วย support สลัมไม่ทิ้งแต่อันนั้นไม่ไปเลยเสียนด้วยเงินนะบันไดนะขาสีนะขาลำมาทุนกูไทยจาร์ซิสก็ไว้นะไทยจังได้แบบที่เชิร์ชก็หุ่นลวงแบบที่เชิร์ชแมรี่อิมมาคูเลตคาทอลิกเชิร์ชก็หุ่นลวงรำลาลวงแบบที่เชิร์ชบำไงแสงแบบที่เชิร์ชจังได้นนจวนเชนเตอร์เชิร์ชก็นิวก็ไว้ที่นะบุกงามาไม่ขาดไทยก็นิวก็ไว้เลยนะเสียนด้วยคนนี้ไทย materials ก็เกณฑ์นายไหมมันใส่ตรงmanpower ก็เกณฑ์นายไหมมีก็ไว้ให้ตาเราไปตรงเทบุไลนะฮอเชสละนะบ้างไหมรำจังได้แบบที่เชสเลยตรงกูเทก็แค่นายไม่ก็กล้วยให้ที่จุยนะที่เราเทเซนดุยนี่ก็เว้นนะที่จุยนี่ที่เราเทนั่นนี่ก็กล้วยนะที่ทุนกูเทเชสไม่ก็เว้นที่ทุนกูเทตรงเทซาโลนี่นั่นนี่ตัวงเชสเขาพร้อมลิงเขาดวนไงมันไงไม่แน่นสุกนี่โทตรงเทซาโลนี่members ก็กล้วยนะที่ทุนกูเทไม่ตัวไงไม่ได้เทแต่ไม่เขาเซนดุยเซนแทงให้กุมเราเนี่ยเทแต่ไม่กันเขา
อันนี้ก็เว้นนะ service here ทำไงไม่ปีสิงทำไงแต่ไปตรงข้าเราหนุขันนี่แต่สุวรรณมีกันเขาใส่ให้นั่นนี่ก็เว้นนะในลานนะ Passover ไงขันด้วยตัวนะลุงนิ่งใต้นะที่ปะเรานะสุวรรณมีขันทุนกูไทยตุ่มสาเรานี่ไม่ต้องไงเราไม่ต้อง Passover ไงให้มาราไม่เขาในนะนี่ไงมาไงอันนี้ตัวซ้ำเขาอารามมินารามันไม่เขาเนี่ยเสียในนะง่ายมาไงเราหวังจันก็เลยแบบนั้นสาเรานี่อาศัยนี่ตัวไก่หลวงไม่น่าสนะแสงในไม่น่าสนะลุงมันไม่ไหวก็ท้ออันนี้เสียในแท้นางนี่ข้าเราวะนางนี่งามไม่ตีเราวะตัว members ก็กวยได้อันนี้ก็กวยเลยนะกันนี่กวยได้ก็ติวเธอเรานะที่พอเรานาเราตัวลุงนิ่งได้นะที่พอเราไม่ members ก็กวยนะทุนกูไทยถึงสาเรานี่มีเรื่องบุญนะไม่ต้อง Passover ของด้วยตัวนะใกล้ควงประได้ประมุเลยนี่ดอนเนอร์สุดนะสุดเราไม่แก่ควงไหนรวยประมุให้รวยได้ไหมรวยสีประมุให้ดอนเนอร์สุดเราไม่แกงไม่ไกลเส้นได้นำส่วนตะแมงน้องก็ลงมาใหม่มีก็กล้วยให้อารามน้ำพุ่มน้ำได้ไกลไม่ไหวให้เวสีได้ไม่ที่พอเราไว้ปานไม่ไกลเส้นได้เขาลงก็บ้าไม่ก็กล้วยเลยนะเวสีได้ไม่ที่พอเราไว้อเปาริวียังตรงกิกตานั้นปังเลยนะเวสีได้ไม่ที่พอเราไว้เผาไม่ไกลเส้นได้นำส่วนตะแมงน้องลงก็บ้าไม่ก็กล้วยเขาไม่โน่นเนี่ยนะที่จุยนะเวสีได้ไม่ที่พอเราไว้เส้นได้ลุนส่วนซ้ำพวมอัสสัมอันนี้ไว้เลยนี่เวสีใต้ไม่ที่ปัสสินที่เราไว้ก็มาจังได้ลุนนักเล่นนี่เส้นดุยข้าสีนะข้าลำข้าทวนกูไทยแต่ไม่ไทยสาลำไม่ต้องไทยไอ้ดีเทลส์นะสาตังแต่อาขังอัตองกันเนี่ยตานิตาบังกุมไทยนิ่งไทยอินดิวิชวลส์นะดอนเนอร์สโลไม่เทียมมือได้ไม่งั้นนะปวดใจส่วนที่เราไม่อาการเกณฑ์นั่นนี่ก็ที่เราไม่อ่านส่วนตัวสาวได้ละแค่เส้นดุยที่เราไทยลาคาที่เราไม่ได้แท้จริงนี่งูที่เราไม่ได้ตำรู้ที่เราไม่รู้ที่เราไม่พัดมัวสิ่งกันไปได้สาบกันได้แท้ไม่ก็งวยนั่นแต่กันจันสุนับปาแต่ใส่ลิสกันกันนั่นนะจ้ะครับอันนี้ว่าเจ้าตรงโลกนี้มาอัปเดตใช่ป่ะไม่กวยตัวนี้อันนี้เขาบอกของไงนั่นนี่เราแต่เส้นด้วยที่พลังเนี่ยมันกับผมลักเราน่าใส่ให้มีครั้งรวยตัวน่ะตู้ครั้งสังกัดไทยมันกับผมกัดพลังตาละบ่ไม่ก็ตวงปใส่เพื่อนที่พลังมันทนกูไทยถึงสาลนี้พาสบายทวงคอมมิตี้นั้นก็ไว้แต่ทนกูไทยเซ็นทรัลคอมมิตี้ก็เนี่ยไว้ตัวนี้ทนกูไทยตัวสาลนี้มีให้เซ็นทรัลคอมมิตี้ได้ไม่ขนาดนั้นอาศัยไม่ต้องกำมุงได้ไม่ให้ตันใกล้นะตันพอตรงไงไม่ต้องกำมุงก็ให้ลัดจำบุยเลยนะมรักไอ้ตัวลัดอาหีได้ไว้มรักไอ้แต่กลังได้ไว้มรักไอ้อันนี้ไว้ให้นุยได้ไว้ตัวน่ะจำบุยมันตรงไทยวงใจในเขตอันนี้ไว้ให้กุมาสานี่ลุงไก่ดีไก่เก็บกันเขาลุงไก่นี่เราแต่เขาอันนี้ไว้ให้ขาดแต่สลักกระสุนนี่มองไทยอันนี้ไว้เกี่ยวแล้วมันตรงไทยง่ายให้ success สุดท้ายเป็นนี่ตัวน่ะอันนี้ไว้ให้ลัดนี่แม่ให้นิ่งสมกุมันปริบัติตรงไทยแต่นี่เรานะเกี่ยวแล้วนะนุยได้บังตรงไทยมีให้วรำมันนี่ใส่ง่ายสักง่ายได้ป้ามีให้ลัดอากีไก่แต่คนไทยแต่ง่ายให้ success สุดเป็นตัวไทยนะสาลามอันนี้นิ่งเต้านะอันนี้เรานะติดนะ remind สุดบังตรงไง finance committee มีให้นี่ไปได้ข้างอ่ะปีสุบเบียขาดไทยอันนี้นี่ finance committee มาไม่เอาเปล่ากลาสาบมาไม่เปล่าไม่เกี่ยวลิปู finance conveners นะอันนี้ไว้วงดงเลยนะเซียนแม่ให้นักนิว finance committee เซียนผู้วงเท่าตัวมาอากลุ่มคนนั้นนี่นะปีให้นิ่มเลยนะแต่วิธีสเซียนผู้ตัวเขาโตตัวนะก็ขันนะดูมันตัวไงมีให้ก็กันก็ขันเลยนะมีก็ไม่ก็ไว้ให้ตานปัตตาเจอเขาตัวนะมาทั้งกันสปาร์ตเซียนในมิสังกับผู้ปัตตาเซียนตีมันนี่ปองในตีเลียแล้วบอมดิ่งไทยที่แกมีให้ระหว่างหิมขังนักนิวตีพอเราตรงไทยตรงซาลอนี่ program committee ก็ก้อยตัวทนกูไทย music committee ตัวทนกูไทย sound and light committee transportation committee มีก็ก้อยตัวทนกูไว้ตรงซาลอนี่ก็มีนะ media and public city มีก้อยตัวทนกูไทย water supply usher accommodation campers กันนี่reception กอลากันนี่ก้อยตัวไม่ต้อง committee ก็ก้อยตัวทนกูไว้แต่ monolith ของ committee กันนี่ไว้ทนกูไว้ไม่ต้องแต่ให้ใจแถวรับตกนะใส่ลิงด้วยแล้วมีงั้นมีให้เราหวังตรงเจ้าเซียนใจหนุ่งตัวนี้สรินไหมติงริวนะอันนี้ไว้ให้ใจงั้นมักละให้ตัวนะไม่ไว้นะติงมันตัวไงใจหนุ่งตัวนี้นี่ไว้ให้ราตัดมีฟังไทยตัวมาใส่ไว้นิ่งมันไม่ขอแต่เอาได้ไม่ใส่ปะตัวไม่ปุยนินปังตัวปุ๊สิงบุดปุยเลยนะติงที่ริวไก่ตรงไทยตัวปิงบังไว้ไม่ใส่มีนึงแต่ปุ๊สิงบุดปุยติงนะแม่ตัวนั้นอันนี้เรื่องราดบังตัวไงซ้ำ
มิสรัมคนนี้พราวคนนี้ปนสิงงใกล้ชีราเป็นไม่ได้ตลอดได้แต่ไม่ปีนั้นปิงมีจุกันได้เท่ตัวสารวัยก็มาออนไลน์โดเนชั่นเนี่ยสุดเราเท่ไม่ต้องแต่ของเลยนะออนไลน์โดเนชั่นสุดนะเสียนในไปนาทีวังสุยนาทีวังอ่ะไม่ต้องแต่ใจมีครั้งส่วนเดียวเรามีครั้งไปนะเสียนด้วยคนนะตาเราไม่เขาให้สุยนะสุดเราไว้แต่หิเราไม่ปูอันนี้ตรงจะใครงามังก็ไม่เรียนอันนี้ต้องแต่ให้ฮิตรีนี่เราไว้ก็เดี๋ยวจะทนกูไทยถึงซาลอนี่history committeeนี่ไม่เฮาไม่แปลงเขาก็นี่ไว้เรียนร้านนะบ้าไม่ขาดเลยก็นี่ร้านอะไรเรียนอะไรฮิตากันนะมันใส่ไทยเราไม่ได้ดิมีตรง history book ให้มิกนาเจ้านะก็นี่ไว้ก็ขัดเลยนะซิบขังจังขังไทยมั้งตู้ขังไทยมั้งก็นี่ไว้ให้ตอนเราไม่ขาดเลยอันนี้ไม่ต้องpossible เลยแต่สัตว์มั้งเขา release สุดในไทยแต่ในซาลอนแต่ catering อาศัยให้อันนี้ขังนับกันสองสี่ในโซลในบ้านไม้อันนี้นับกว่าละเต่างั้นมึงสุดนะบ้านไม่ได้นี่อาศัยให้กระบำเลยนี่ไม่นี่ไงรับเป็นแพ้นี่ไว้ให้รำมีไม่รำไงให้สรินีไม่รำไงให้ไม่ติกิ้งคิวเราอันนี้ไม่ลงปากไก่ไม่ให้เราต้องสวยไหมอาศัยแคเตอริงแกไม่ให้ซิกไม่ไก่ไม่ทันไม่ให้กันเดี๋ยวนักการสมไม่ให้จูไม่ติดตัวโลกของเราตัวน่ะแคเตอริงแกไม่ให้ซิดนี่ซิบถ้วยไม่ให้กันนี่ไว้อาศัยไอ้สาบมคนที่สู้ถ้วยบางครั้งให้น่ะนิ่งเท่ดิทวนกูเท่ถึงซาลอนี่ whole arrangement committee ไม่ต้อง whole committee ให้ตอนจีนตอนละไม่กันนิวให้บุคคลดูทั้ง October November ทั้งนั้นไม่ต้อง whole ให้ตั้งเก่าแต่เราต้องไทยมาใส่ไงนะแต่มาไงก็มากันนิวรานะไอเดียใกล้ไหมไม่ต้องไดกรัมเขาให้ตอนจีนตอนปลอมคนแต่ทวนกูเท่ถึงซาลอนี่ไม่ต้องโปรแกรมเขาก็เซลล์ละไม่รักลุ่มของเราไหม special number เราไหม song presentation ของเราไหม alarm ของเราไหมกระติ้วของเราไหม bible ปากของเราไหม conductors ของเราไหมไม่ก็กล้วยนั่นจะชนกูเทถึงซาลอนนี่ไม่ก็กล้วยนั่นอาคัดสุดสาดังงามใครนั่นเรียกกล้วยนั่นชนกูเทถึงซาลอนนี่ปุ้ยนนสมัยนำทุ่มนำไปได้จ้าสปงูสรุปเลยนะปุ้ยนนสมัยกล้วยนั่นชนกูอันเดียวกันบ้านไผ่ไก่ไหมปุ้ยกล้วยนะตอนนี้จะจีนสลัมกันแต่ทนกูถึงซาลอนนี่เทเลยจะเป็นนี่เทเดลีเชียงรายนำจวน welfare society กันเดียวไว้ในทนกูกันเดียวเรื่องนี้เดียวขังdonation ได้ไหมลักขัดสิ่งทุ่มบูให้กันเดียวไว้เลยนะไม่ตัวง่ายขังง่ายจีนง่ายเท่าตัวมีให้ที่ปัจจีนที่ปัลลมขันแต่ทวนกูไทยตรงแต่ซาลอนี่กันเดียวตัวนี้กันเดียวไว้ให้วงมัมไงวงมัมนี่นายบัมนุเทกันเดียวก็ไว้นะคนนี้กันเดียวดวนไงนะระวังเสียงมันจะต้องสุกันเดียวท่อบายบายไหมแมนชันสุลามไหมซาลาอุตระไงนี่มันนี่อสุนายบัมนุดีไงใส่ให้ดิกกันให้เร็วบุษย์เลยนะอินเดียบุษย์ตัวนั้นสุลามไหมกรุ๊ปสุลามไหมเชิร์ชสุลามไหมกันนี่ใกล้ควงเดือสุลามไหมบายบายไม่อสุส่วนตัวก็แล้วนั่นที่ปัสสินะที่ปลาไม่ไหวนั่นทวนกูเทตุนซาลอนี่ไม่ต้องปัสสาวะต้องง่ายขังด้วยตัวนั้นลุงนิ่งกุดนะดูไม่น่าไม่ทำใครซิบซีไม่ซิบง่ายไม่ทำก็ใส่ให้กะรีตัวง่ายไม่ต้องซีไม่ทำก็อาสามแทงนักแลนตัวนั้นมาคุยลงดีอินฟอลตัวนั้นวังจีนวังล้มกันแต่ทวนกูไว้ตุนซาลอนี่อัลลูนนดังนิวกายไม่รับไม่กายคนลุงอ่ะตาบางคนสินั่งนิวกันกายไม่ได้นะนั่งรับไม่ต้องง่ายเกี่ยวง่ายสินะง่ายแต่เท่าตัวนะนั่งนิวแต่ดิวสินะดิวลมไม่กันสมรินะดวงกงจีนดวงงอล้อไม่ขันแต่จนกูไว้เต็มแต่ซาลอนี่ลูนนนั่งนิววงล้อไม่เข้าปุ่มสาของล้อไม่รับมั่งไม่นั่งนิวเรียนเดียวกันใกล้ปัดใกล้ไม่ตีเราสวยยำใกล้ไม่ตีเราเหมือนกันแต่ทวนกูไว้ตัวไม่ได้ขับไม่เข้าซาลอนี่ซาลอนี่ไม่ต้องได้อันนี้ต้องโปรแกรมให้รวยประบมสนีรวยระบมสนีอันนี้ต้องปัสสาวะตวงสวยหิมให้ไม่ไหวนะพุงกระบำเขาระวังหิมให้ที่ได้นะตะบำเราเข้าตุ่มใจซาลอนี่ไม่ก่อยนะเขาระวังตรงสยามในมุสุกันดีวะระวังตรงไรแกเจ้าสวรรค์ซาลอเวไอ้คนนี้กายก็ขึ้นมีไว้ท่อริงเป่าระวังตะกลงกันในไทยนั่งนิ้วตัวกุมเศร้าตัวน่ะสามีตะกมาอาศัยนี่ก็ไว้ให้อาศัยไม่ต้องหอกูว่ามันไว้ท่อเจ้าสวรรค์กายก็ขึ้นก็มาไอ้คนนี้กายก็ขึ้นมีไว้ท่อริงเป่าระวังตะกลงกันในไทยอันนี้ตัดได้เลยนั่งตัวกุมนี่เศร้านั่งที่เท่าตะกลมนี่นะเศร้าริงไม่ระวังแต่นั่งในกลมเราเข้าตัวน่ะอันนี้ไว้ให้กระเรียนงั้มมันนั้นสุดที่เข้าตุ่มใจไอ้ขับไม่เข้ากระติวกระติแล้วนะเลยเราก็ในไทยมวยในทนกูไทยขับไม่ที่มีที่ไม่ทั่วกันนี่ก็มาตัดนะบ้างแท้
mấy cái mấy quậy na là quảng ta thuần cụ nì vào cùng ngay tụi mẹ giờ theo rồi ninh là quê mà thuần cụ mày là sao lâu mày phụ tụi ni cũng mà sát suy nè sao lâu còn thấy cũng mà ngay trong process hay mà quậy nó rồi na thay nó mà mình thấy nhiều xâm rèn số theo một cái tụi xâm Manipur Nagaland nhiều cái bầm bãi nó bầm quan sinh khui bầm một cái gieo tàu một bầm quan sinh mà process hay ta nó bầm gần của tay mấy quậy nên là công điểm đoàn sắm mà bầm tông thấy cũng mà gai nè nhiều hay san tin cùng cái gần cái gì tháng tụi nó rèn quang mi ta sai ngân là gai là dày tặng lâu nó bầm khăn ta nhiều mấy quậy nèเราหวังจะทวนกูนี่บำกันแน่ก็มาอาจารย์เทมเลยนะมาไก่นักข่าวเรียกว่าเหล่านี้แท้เราหวังจะง่ายหายสายเต๋อทุกมันรวยนี่แท้ผมแจ้งคนนะเราหวังจะทวนกูนะเมื่อวันนั้นดิ่งแถวเรานะฮาเลลูยาแกงสับเราเจ้าคอนิ้วตาไก่น่ะใจสวกเราไหมก็ติ้งแสงเราหวังว่าใช้เงินนะใจสวกเราเหมือนแต่เราหวังจะทวนกูนะนิ้วฮาเลลูยาแกงเราคอเมื่อวันนั้นเดินรอบมาสิดีเดอร์นั่นนี่อันเดียวนั่นนี่มันสว่างเรานะดิ่งแถวเราคออาจารย์ด้วยนะมาแกงเราเต็มวันนะแกงสับเราคอระวังได้ทวนกูนะฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา praise the Lord praise the Lord praise the Lord ไอ้เท่ระวังหิมได้ไม่สุกันที่ท้อมาไงนั่นตึกบังของเราละตึกท้อมาแต่ไอ้ทูรวยปนิเทยก็มาลู่ใจนนทรีนาปานใจเราแต่กันที่ท้อก็มาคนนั้นนิ่วไว้ในสัมนั้นนี่มีกันแต่ทูไอ้กระดำแต่ขาดกันในสิเรานะชาเรานี่นะไว้เล่าของศพนี้แท้ hello gài thế không mà tèo tôi nhiều hồi này sắm con sụp khó không khó nhiều hồi này gài khang hồi này mi tuồng mông khát cái này có mà sao lâu ní ray liang mi khâu nhiều rau quăng ta thuần cụ lâu khó làm cái thô nhiều rau quăng gài mi pon rina
ก็กันให้สอนแทงตุรินานิวสำแรงสุเลนะแรงว่องมีเข้าใจใส่กังไงได้รวยเล่ามีเงินนะนิวไก่ล้วงเขานิวก็แป้งกระรูที่ปีดีบาในปัดในไก่แทงเรียนส่วนกว่างาแต่ว่องมีกันเขาคำนำนักไปตัวแมงนิวดวนไงนั่นใจสวกเล่าไหมเราว่องแต่ทวนกูเราคอก็มากันในมีเขากระบำใบนะทวนไทยเข้ามาตัดแถวดับนี้ไทยก็ไปลุงเขานิวที่ปีดีบาตันต่ำมาตานบำควรสินี้ก็ไม่ตั้งเราได้นี่มีบำก็ไก่คุณเขาไงนะหวังตั้งเราต้องงำคังนิวเราหวังคิวแจงลานะไว้ในขอใส่โคเรนานิวคุณมีปีบำเขาเลยเราไว้ตัวไทยทวนไอตัวกะรีโคเรตัดปุนี้อิงจินรู้เขาเนี่ยตัวงาตานบำปุนี้เราหวังบูแมงหรือมันใส่สิ่งลำรวยเราเลยนะนิวแต่ไงนะใจตั้งเราด้วยนะก็ไงนะตั้งดักขังแต่ก็มาไว้ในขอก็มากระทุ่มเขาPassover เขาเนี่ยลุงดิ่งอารมณ์จังใดจิกใจคุยลุงบ้ามิเนี่ยตัดกันเนี่ยอารมณ์จิกใจตัวหน่วยนั่นลุงดิ่งแล้วตรงแท้ไม่ลุงดิ่งแต่นิ่งเต้าตันนะอารมณ์มีก็ไหวให้ตันนะบ้ามคังระหว่างเขาก็มาระหว่างคิวเซงลานไว้ในกระตีเหล่าเขามาปัดได้มีเขาเนี่ยเรียนเจียนใหม่เนี่ยเป๋าสุดใหม่อารมณ์ไม่เต้าเนี่ยขังไก่ซ้ำเนี่ยเล่าไม่ปูเนี่ยตรงอุตสาหกรรมกับคุณก็ต้องมินิสทรีไม่เรื่องตาด้านนี้ไม่ก็ต้องเซงแขกลำคนนี้ก็ไม่ชาเรากันแท้ไม่ไงนริถ่ายแท้มีแต่ก็ไม่นี่ก็กายก็คุณหวังตั้งอะไรนะก็ต้องมินิสทรีเห็นนี่นิ้วเต่านานุ่นก็มาตันแต่ว่ามีตรงล้วนเขาใจไอ้บูเท่าขังก็มาไว้ในเราขอก็ไม่นะปังงูเขาใบไม่ไอ้ชอบมีปูรินาชาววงตังมั่งมินี่นะบางหนุแท้ไว้ในหาบเราตระกี้ในมวยแต่ก็ลุ่มคอควันรันปะนะก็ลุ่มเลยนะค้ำไม่กระเรียงไม่รอเรานี่มีตายนิ้วเรื่องห่วงสมัยหุบปนังป่าไม่พาสเตอร์นำได้หลวงเบปติสเตอร์อัสซัมก็ไม่ได้เราไว้แต่ไทยมีดวนไหนเท่าไรเราไม่สบนินไทยกลุ่มนะขอไม่รู้เคลื่อนนะเพราะเราไปรู้เท่ไม่รู้อะไรไม่ใช่ไม่ไงไม่รู้ก็ไม่เขามันต้องไม่รู้ใจเรามาใส่ไปนั่นเดียวรู้ว่าไม่รู้ใจแต่แหวนะถึงเก่าทบไม่อันนี้ผู้รากวางอัลฟาโอเมการากวางนั่งตากังงันมังทวนกุยนั่งโดยให้ดีกำบักขเสียเรานะกระดัลเรานะบ่มีปานครวยรำสังได้นำจวนตวง pass over ไงกระเสียมเขาทารครวยโดยแล้วมึงงานดอกเราไม่รากวางแต่ทวนกุไทยมาใส่กระถุยนะเขามีตวงการไปมีตวงสวยยำไทยนายไม่สุกิติทอพี่ตวงกันดีขลุ่งไปจังครวยกระบำใบนะลุงอ่ะว่างไปจังครวยอทวนให้แต่ดัดตามมาบำเพ็ญนี่กะกายเขา pass over ตรงสวยยามไทยพงอ่ะว่างอ่ะ
นั่งแต่ทนกูนั่นหิมติดได้นะบ้านมันที่สุรพเท่าอาศัยให้เนี่ยคริวนะบ้านไม่ให้ติงเก่าตัวแมงไทยก็มาเจนอาคริวเจนอาคันตำได้ตัวบ้านมีกันดีคนอยู่ลงบ้านไม่ตรงไงก็ไม่สุดกินนั่งเลยการปั้นเมลาตอมเรื่องของสัมดาแล้วไม่ตรงตะแก้วเขาเท่าตำไม่ตัวไม่น่าจะละใครจึงสร้างแรงนะแต่ทนกูนะบ้านประเทศไทยนะใส่มีข้างตัวอันนี้มาสุดนะเดียวกันนะก็ให้มันนั่นที่สุรเท่านั่งตรงบาบลาแกงทุสามีก็มานั่งเขาลุมเล่ามีมาใส่เนินการปั้นเมลาตอมมีมาใส่เนินก็ที่เท่าตัดเปิดคนนี้กวางได้คนนี้ข้าเราประเทศไทยบ้านบ้านมีโน้ตนี่ก็ตาเราประเทศไทยนั่นเรียกอเมริกางนาซเรตที่สุจันติสานะสวยงามในประเทศไทยสุจันคุรีอาเมนฮัลโหลเตียวให้นิรินเจียนใหม่อเปานำข่าวกองเปานำข่าวกองเปาหรือนักคอมโพสเล่าใหม่ผู้เขียมแรงลูตัวน่ะวิดีโอคลิปดูน้ำมันก็น่าจะสำลักคอให้แต่รวยหลอกนิไทยกำไมรุนะอารามไม่ขังจิกใจกวยขังสวยงามหลัดเก่งที่เรานี้ตัวน่ะใส่กำไมนี่ก็มาให้แต่รีดิสลาบุตรฮัลโหลคุณมามีดาเขาและอินโฟมิชันขนาดที่เรานี้สามวัยมีขนาดเท่ารำคู่ลองทางกราวน์เขารีแทงเรามีกระวายตายนังนิวลัดปิวซุยนะกราวน์เขาแทงเราดิ่งเท่มีจางครัวลัดปิวมีสุนัขปิวสวกเรามีสุนัขรักกายเปียงไม่ไทยรีบังเรามีบางทั้งตันเจียเราหน้าพายแต่ปัจจุบันตเรานี่น่ะเท่ตุ่มไทยรีบังเราไม่ไหวที่ไทยเราตัวเท่ไปบางเขาก็รีก็ดนุ่มใครก็มีจางครัวลัดปิวซุยนะปิวเราแต่ทวนกูเท่ปิวสวกเรานะน่าโดนนะเด้ให้ขัดแสนในไก่ไทยมิตรภาพงูดาวนะเด็กมาปิวสวาเรานะตัดจุยนะถ้าเราได้เข้าถึงแต่ที่ไทยเราตัวเท่ขัดเรื่องนะนี่ตัวคัลเลนเดอร์ให้ส่วนงามมันมีเหตุสิ่งนั้นเท่ก็มีแรงครอยตัวกุมข้อโซ่นะบางทีทางขายปูรนะก็ไว้ในหิลิวเราเท่ลิวเรานะอลูไว้ขังจัดเราโทษนะซาเราเท่ให้แรงครอยนะนี่ตัวคัลเลนเดอร์ไทยกินกับแป้งแทงมีแต่เราแม่ลูนึงข้างใต้จัดกวางปนเน่ลานี่มีไว้เลยลาเราปุถุมิตรลาเรานะแข็งสุยดีเราว่าพาสโอเวอร์จะนิ่งเต่าบ้างครั้งมาอันขายปูระขังนิ้วแล้วตรงไอ้ถึงแต่นิ่งเต่าปาลนะแข็งสุยนะแข็งเราว่าติ้งกลมแข็งสัวเราปัวตุ่มที่สาเราตรงไทยไม่รู้ว่าเพื่อนนะพอเราไปรู้เท่รู้ไม่รู้อะไรไม่ใช่ไม่ไงไม่รู้ก็ไม่เขามันแต่ไม่รู้ใจเลยมาใส่วันนั้นเดียวเรื่องมันเอาไว้ไม่รู้ใจก็แหวนะชาวบ้านมาขวนนี้สู่เทพปัญญาใส่อาชวนี้เทพจะเรานิ่งตรงนี้อายุอะไรเขานิ่งคุยนิ่งเล่งนิ่งเจ้ากีราปุยรำดำโกนตูโซมันใส่ลงกลมและไทยมุกชีไม้ขังดำกงอายไม้ขังดำสิวที่นี่กลมกี่อายไม้ขังดำกงอาชีไม้ขังสิวนาดำไงลอยชีปุยกันแล้วนะหายปุยกายแล้วหายนาลงไทยหายนิกีหายปุยกันแล้วนะชีปุยกายแล้วหายเขารวยเรียนรานาใดกีแต่แล้วลงแถวไม่ห่วยอลูไว้นูโลไอ้นี่กัตตาหน้าตาหนึ่งเต่าต่างชวนตัวตานที่ไทยนายนิกรมตัดที่ไทยมูริวปุนิกรมไม่ลงตนพงตาสางตาสิริรารวยตีมาไข่หมูลาลาตุรำรวยโนลาวเดาชูนีลานีงานไม่ลวดกะตานาลานีปุยกานเข้าไต
Zitem mga tatitay lala ni kuma tingnay tatay mga kalay na tasan ni na raruay timang kisumi lagay mga kanet ano ay alam mo alaw daw may suwang hula talaw te may suwang thay na uang pui kaninay zaw te tu khang tanitan guang la thui lang ade kabantal nanay tu rambue beo lana suri lambu tu rambue anay man say mu đuôi hù khâu béo mây nai suri hù khâu béo mây nai na lùng tu đế gần mây na tam mà la ri luôn ram ghê nang mây ta ray na cái gì là ruồi sao đi thôn na sa sangam rio kaduan ning asa ramge nang may tara tay ruy đam tin mga bèo hang bam khol le thay ai pui là tay ai mu dai ki si pui là tay ai amo thui lang kalung tôn phong bam suri guam pui nai kiu asam pale nang ni beo na atamai tha mang bu tue sai niên khâu ai anai mate fast no hai bao fast no hai hai thế đó thì thấy tiếng mà khát các anh này sẽ hơn nhìn thấy kỹ các anh kilo botolani na ai các anh xuân nhìn thấy mấy người nó cổ lô bố mấy người nó nỉ la nè là cũng thống cụ nè cái sinh cái bọn nó mịt tệ và nè số cổ ốc tuồng na nhìn thấy có mấy chỉ thứ mấy người nó cổ lô bố thôi mà ai nè mà mi có mà này như tôi như này thế ai làm thay mà liền mai đi thay làm sao ta có luôn khỏe có mấy chị làm tháng mai bao khôn xí ní cái cơm cái gan luôn nụ mà ở tay lý đại khang ní là lâu thayแต่เซเมนต์อันนี้là lâu thay có mấy thay lại nè là luiไปตัวนั้นกลางโคอารีนะแล้วลูลาซันตอนนี้มาชัวร์ไงให้กูมาอารมณ์ขวยกลวนแล้วลูนี่เที่ยไม่ตรงงามของเรานะปาร์ไปคูเตยไอ้ลิดาสุภาพกันนะไอ้สามีนุ่งที่ตรงบ้านมันสาเทตามีมังตาบามินาไทยก็มันไม่ใช่ตาตัวตันรีมาชาตัวสารีมันนี่อาจูนักนิ่งไทยก็มาแต่ไม่ปามีคุยนี่อาจจะบอกอารามคุยไม่แม่ใครชาวพิธาอารามคุยกันดาวเลี้ยงคนนี้ตาบอลไทยก็มาไม่รู้ไม่ได้มีแม่ใครน้าบางคนคุณจะกล้าการตรงไทยอะไรตานสามไม่ตานสามมันกว่ากี่แม่งามกันไทยก็คนนี้ก็โตกันน้าสุมิก็คุยอยู่หน้าบ้านกันเลยก็ว่าอะไรนะตานตัวตาดีไปตัวสาตัวรีบตัวนี่ตัวนั้นเป็นนี่ก็เราโอ้ตัวไม่เท่ไม่รู้นี่ก็ไอ้มาไหนไปตรงเท่มาอะไรนี่แต่ว่าอารมณ์คุณทุกับสิ่งสารตุนนั่นแม่นี่นะกิตุนั่นนี่นะอารมณ์เขาตัวก็ไม่ตรง
นามันเป็นอานี่โกเราแท้เราโอ้นี่โกเรามันสุดที่เท่าไม่ว่านักคอยโกเราสุดที่เท่าตัวนี้ชาเราตัวไทยก็มาละเลยชาติตุอะไรตัวนั้นคริสเตียนตรงลำคนนี้แต่ว่าชาตรงลำนี่อาตัดกับอุจานั้นติงานอาทงแล้วมันพูดถึงไทยแต่อุจานั้นนี่คุยแบบมันมีแต่ตอนสามไม่ทุนก็จะว่าคุยหน่อยเกี่ยวกับอุจานั้นจะแบบมันขลายนิ่งแท้อุจานั้นติงานอาทงแล้วมันพูดถึงไทยคนที่นำเขาลีดานั้นแต่บางวันยังไม่ตีไทยก็เราสามารถอาทงนี้ทงแล้วพูดถึงไทยหากเขารู้ไม่ตีไทยอาทงแล้วพูดถึงไทยลาซาลูซันคนนี้ก็มาตันตาบันพูดถึงไทยหากผมพิจารณาเราหวังมาเขาส่งไปตัวตาเราไปตัวสาวเราไปตัวกูไอ้เจ้ไม่รู้เนี่ยกูเราไปเท่าตัวไม่เตะมาแม่นายตัวไทยไอ้นี่กูเราไทยไม่รู้เนี่ยคอยจ้ะไม่รู้เนี่ยกูเราเนี่ยขลังขัดมันเนี่ยนะใช้ไงบ้างไม่กูมาที่สันจันอารมณ์จันได้ลงจวนก็หัวเยอะส่วนจับน้องจับมาอันใช้สุภาพเรื่องนี้สุดละก็ดาวสามีลาดังสุดเขาตัวนี้สลาวตัวไทยก็มาแต่ว่าอารมณ์ไม่เขากันดาวนั่นเบียทั้งก็มันนี่อาสาลนี่เท่สายก็คุมง่ายคุยมาช่วยกันทำนั่นนะปานนี้สวยเฮียไม่ตีมันไม่ตรงดิ่งไทยก็ไม่ติดที่นี่การนี้ที่เรามากุมไทยก็ไม่ติดตัวให้เบียทั้งที่นี้ไปมาช่วยกันทำนั้นเบียทั้งส่วนนี้อาสาเรานี่ไทยแต่ว่าอารามไม่นายนั่นเนี่ยเจ้าบุคคลให้อากาศการบริโภคเจ้าแบบเจ้าวันตรงเด้ตอนนี้ตาชาบุอารามมีเท่านาไงนี่เลยเจ้าวันตรงเด้มันไม่เรียนเจ้าจริงก็มันเจ้าวันตรงเด้เท่านาไงนี่ไงให้กุมไปตรงหัวหลายตาเรามีให้เท่านาไงนะส่วนซ้ำลงซ้ำมาตาปานก็มีหัวตาตรงเท่ตรงนี้มาลาเต่าก็มาอะไรนะตัวนั้นนึกว่างานนึกว่าเลยแต่ว่าที่คุณสันฟังงานก็ได้ไกลไหนไกลเท่ตอนสุดตอนทุเดย์นั่นนี่สันใจให้คุณไม่ตรงคอยมาใส่กูนี่ดูนะในร้านวันไม่ตรงป่วนกระดูกตรงเท่ตอนสุดทุเดย์ไม่มาสาวตรงเท่ก็มาให้มีตัวหอยก็มีอารมณ์ลมเราก็โตอันนี้กันดีคอยก็ไม่หอนก็มาได้ไม่น่ามาหอนว่าไปตัวตอนสุดไม่ให้ก็ไม่นี่น่าบังขลากันนี่ตัวอารมณ์นี่ไงก็ไม่ใช่นะอันนี้หอนเนี่ยอันนี้มันนี่พวกที่เรามาอินเดียพวกนั้นนะไม่หอนเนี่ยกษัตริย์ตั้งไม่สุดตัดไปนี่ไทยให้ยังตอนสุดก็เต้นได้เนี่ยอะไรนู่นก็ดีเอาตรงไทยมาไงก็มาอะไรมีกิจกรรมในปั้นในไก่รีบรีบสายดวงก็มีหอยผมว่าไม่ก็กล้วยนั่นลูกคนนี้เราช่วยมันมาสุดที่เท่าจะเท่าตรงไหนผมว่าให้กันช่วยกันทำมันเบียร์ทั้งส่วนเท่าตรงเท่ผมว่ามีก็กล้วยหอยไม่กล้วยนี่กล้วยใส่การปั้นไปตรงช่วยเฮียมไหมน้ามันสุดที่เท่าไม่ไงไม่นี่อะไรไม่ได้กิจกรรมเลยลูกบ้านกันที่เท่าฉันได้ไม่ได้ปักกันที่เท่าลูกบ้านเสียงขี้ไม่ได้ปักกันที่เท่าบ้านรวยคนนี้แม่รวยคนนี้หายเท่าไม่ติงมันตั้งไม่ง่ายแบบนี้สบายกันที่เท่าตัวไม่เท่าตัวไงก็มาใช่แต่ยานุ่งสบายที่เท่นี่ก็สู้กันเท่ายานุ่งน่ะสู้เฮียมเราไม่ตาอันนี้เชื่อเราไม่ไทยตัวไม่เราของเราไทยผมไม่ไทยนั่นแต่ว่าอันอารมณ์นิ่งเซ็งเลยนะเราไม่กินยาห้อยเขาเราเท่ากันที่เท่าตัวไม่เชื่อมาตรงไทยตลาดไทยเลยนะอันนี้เชื่อเราไม่คุ้มว่าเราของวันนี้เชื่อเราวันนี้ไทยตัวไม่อันนี้ลมไทยใส่กันเท่านั้นเราไม่เรารู้นี่ประดับมันเขาสุดเขาบูเลยนั่นแต่อุตส่าห์ลุ้นนะอันนี้เขาสำเร็จเปล่าเลยนี่ร้ายนะแ
tingke min la do wacha lalo na aramani ramgoi ni ko balu ni man Mr. FIB chude khos sa to mi thai ong la po kho ai he ma ai gai sala hai ni sala ma ta te mai bu ni thong tu thai la sa tha mi so phre nếu tuồng speaker hệ lu cái này xuân này khó tuồng mà xuân này khó cái tăng khởi cái gan này mẹ khai cái này thì cũng tì là đâm thế lu gọi vài mẹ cái này thì xuân khó ra này hu khổ pan cái sát thêm hết rồi guitarist Thai Pi pianist sai neo Passover celebration tuang hall khao Hong Dong Tang Lo Mai Khani mi to ngai khong wong lo mi hai neo asar non to report thai lai na masai sing padai dau he kalo kho ko dong lo thai to mi ta ka pang thang ro na taba mi non tene ka ma kaung su mai kho mi to number he pa the na sa lo thai kon sui no wong lam ka ta thon ku thai tam sa lon to thai hello check tính cầu cái đài thu ai lùng bị phàm từ mấy tay mới quên nó xuân xuân solar kho speaker này mà mong mới gần kho lu khat khai solar ni thai aram bangai jeng biwai kan ta kan lo ne lu kan nai solar tang ni thai dan ni tasam da lo pho Hello. tình cầu coi đại từ ai lùng bụi bao trong đàn không bầu bầu đàn càng thế dài lao đến number kalau jauh lu kan number dah mai lên zian mai one for you
วนเอใจมากันก่อนเดียวซอยติงปูปาตั้งกายนายไปลาดูสิไม่ฟังตั้งกายนายไม่ลงใจไม่ฟังตั้งกายนายไม่ลงใจไม่ฟังสิ่งบนนั้นเอง
Acoustic guitar and monitor the flying on left and home drive. New Nagamira.
จันให้ติ้งแก้วเรียมเป็นแก้วเว้ยมีให้แก้วเป็นไหวเป็นหลังจากนี้มีให้วิดีโอให้ก็มานำทางสันดานบางเพลงตลาดสากนี่ที่กูมาอันนี้นำงบมีการเขาอันนี้ตรงจะปานแต่เลยเรียกมาเฟสเราโบก็เลยนำมีน้องวิดีโอให้นำมามีการเขาก็เงินไลท์ไทยออฟสลับประเทศไทยฟอนต์ตรงฟลัชไลท์นี่ก็มากระจิตเราโบก็มาให้กันเดียวนั่นนี่รีเควสต์เราไหมสเตจตรงไลท์นะข้างหน้าที่เราขโมยนะใช่ไหมแคมราให้ซิงมาที่ใจHello. Aram Bangla Jang Hai. Kuma kalam mate ngoi ni su ko bo mai te ke kuma san dio lo kham ni ngoi te. Mi ku to Aram Bangla Jang Hai ka gan ting sang si na zing ni ko na. To kolodat mai. Zakan kolodat mi tai ani sabun ko re na. Sakhi shumai ragwong du nasrin ni tung tan talo mi tai kuma projection theo na ba mi hai kuma ka gan ting sang si ni ka bong the kuma lu audio tong lang ti kuma loi bong the te ki shooting kuma visual khang ka siam ko mi thai lai na sai ani passover celebration da kai na ba mi tong matia ke ni la lo ni pe jang ka na me goi na tu so ka bo mai the kum si ni kuma ta kai na bom tong e kuma lu luan khoอันนี้ผมเช่นดูไอ้ flashlight แต่ก็มากระเซ็ตละมวยอันนี้ก็มาที่นิ่งเต่าไว้ไม่กี่ทอมีตรงรูจันให้ติ้งแก้วเรียมนะใช่ก็มาอันนี้ติ้งแก้วมองเป็นการเขานั่งริวนายนะอันนี้ในล่านะบอมก็นี่มีขังใจลูฮีมีปูเลยนะมากุ้มมาฮีเล่ามีตรงล้วนก็ใจให้กุ้มเล่ามีแต่ลานี่มีแต่ไม่ว่านะเขาก็มาเรียกว่าชิมไม่รำในลานาโตคุณีเททันไม่
studio nan ni red pam mai ning mai nan ni dong project album release so ni pani success so ma so di tho da ape hale ni ama sa lo lam ton kai thon ku ai kan gai me lung khao ang ni tui nam gan ti lam kon ta thon ku aiเราวางหินได้เป็นชุดที่ใส่ให้จงบังของเราไม่ไอ้สันไงเลยไม่คงไงตัวนี้ยังไงชนมาปูเขาไอ้ละดังขันนะทางเรานี้ใส่ให้มิจงบังเขาไอ้คงไม่ให้ครั้งนี้ไอ้รับคัดตัวเราตัวกรุงเทพตรงนี้ไอ้ก็ขันเอาวงตรงไหนให้แจ้งเขาอาจารย์ให้นิกายขังวงกรุงเทพตัวนั้นก็มาอาจารย์ให้พวกเราเทมาใส่ให้กลางใจนี่ตรงปรีเบาด้วยนะก็มาสาเราไว้บูในกันช่วงนั้นตะกลุ่มไม่ตรงไหนเฮ้ริงงั้มอะไรอันนี้กระบูบางนั่งไม่ได้อันนี้บูในกันช่วงนั้นด้วยเราจะทวนมาไม่กันไปนักเมสุแจงอะไรนะไม่รู้นะแต่ส่วนเราเนี่ยแต่ละประเทศตรงไหนรู้ส่วนไทยนะเราเฮ้ไม่จะแค่ไอ้ลุงกิ้งเราไม่ตะก็บ้าแต่อาขังลาเต้าไม่ตะไม่ตรงเมสเซสเลยเมสุแจงอะไรส่วนเราเนี่ยตรงไหนSaga
da ni sa ni da ma da ga pa re ni sa कौन सहारा तेरे बिना जीवन संगे जाए कौन सहारा तेरे बिना जीवन संगे जाए जीवन संगे जाए आजा प्रभु मेरे दर्शन दे दो मुझे तू ही मालिक प्रभु ओ आजा प्रभु मेरेคนกูได้ที่เรามาตานักเล่นทำไปไกลนะนี่อ้างมันยังก็เลยนะเขามาสอนเราส่งเททำกุเทเป่าแต่เนี่ยกะกันสินสุยมาอินะชิโลโก้ไม่ก้อยนะลุงนิ่งดิเปียเราค่ะขันนั่นดิเฮไอเต็มขันนั่นดิเฮไอตังโฮลูแซมส่วนนี้กำส่วนโนเฮแต่วันเจนไปโอกิดานันตะการลาลงเทไอตังนี่ไทยส่วนนี้ไหม next เขาลูนนกวยนั่นอยู่นะแลมละเย่แลมเอานี้เย่ลงไทยอะไรที่สุดเขานั่นอยู่นะส่วนเรานี่มีตัวลูไตนั่นอยู่ตัวลูแต่นี่มิวสิกทีมก็ไตรีพอร์ตส่วนไทยให้เราอัสสัมให้เราไกลมีเทก็กันสิ่งสิ่งนั้นสิ่งเราที่ขังกระโดดในที่ถ่ายเราตอนนี้ฮัลโหลอัสสัมท่านเราวางตัวนั้นเถอะอัสสัมตัวนั้นสาวไม่เมื่อวันที่ถ่ายมันกันดีเถอะโน้ตดิสก์ตัวได้ยังไงอัสสัมเถอะก็น่ะอัสสัมฟังเบลูตัวบอยโซ่ตัวมิดใส่เลี้ยหลับนี่เถอะฮีเถอะอัสสัมตัวมันน่ะฮีเราเดียวกัจจาร์อัสสัมโว้นี่ตัวกัจจาร์ก็ปันตัวน่ะนี่อัสสัมเหรอดิวิชั่นง่ายไปจากกัจจาร์อัสสัมมาฮีนี่นะเถอะไทยนี่โอเคก็น่ะอันนี้ตัวมิกซ์ทริปก็ปันตัวมิตัวลาเถอะมิกซ์นะสับนี่เถอะมีหิเกียนตาบางไงพวกนี้นู่นเถอะมาไรเลี้ยงมาเขากษัตริย์เวลาสลับนี่เถอะมีที่สลับนี่นั่นเกียนตาบางนี่นู่นเถอะมีตัวพาสปอร์ตเขาไอ้นี่ในล่าลังพิจารณาคนวางปฏิสเปตสลับตรงเทตัวนี้เถอะบังลาเทศเรื่องของสับนี่เถอะกษัตริย์เวลาคนนั้นอามีกัจจาร์อัสสัมนี่ไพ่บะพาสปอร์ตนายมันนี่มีกษัตริย์เวลาเถอะก็น่าจะดูบังลีสารพัดเถอะอามีกัจจาร์เสเลอัสสัมबहुत आनंद पायलम अपने दर संगे आज के आज दिन सब बिके अनत अदनो हैप्पी नाइट सब बिके भगवान ने अचिपत पा नहीं है बंगला थे ओ गिटार थकले गिटार देव गिटार टे लगोमो सापला थे गिटार अन्नोนี่อาสามิสมัวซะนี่อามิลงตัดมีตัวรอยสินี่เด้ออาสามิสมัวสินะบังลาตะจัวกษัตริย์มีรอยสาขาวแต่นี่แดงก็ลงมามีเท่ารำหุลีงำเท
어, 라고 썼는데 실렸어. Kasrim nun lutaya kasrim nun na roi sa khau thab jang khurina me he la paloton he ami asam taki ashere roi ami asam taki ashere roi ami asam taki ashere roi ai hai asam thang roi quang tong nghe rồi ai hai asam thang roi quang tong nghe rồi ai hay awesome thằng rơi quang từng nghe rồi bà là bầm giá rồi gai là bầm tay rồi đó gai là bầm té ô ban đô gai là bầm té đúng cây thôi là phải đúng bố đi là bố đuôi dần nhé đi là bộ đối đưa dần nhé thấy cái tụi mày á phải đúng cái tụi mày cũng cái thớ thấy sao phải rồi quần tụi mày rồi dù đi mà giặc kha ta đang người này đã dù đi giặc kha này Jadi macam apa orang itu naik terus. Ami asam thaki aisere roi. Ami asam thaki aisere roi. Ami asam thaki aisere roi. Oh bandu, bye bye rồi.